มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อเรื่องเหยื่อรักมรณะเรื่องย่อก็คือเพราะการลงทุนที่ล้มเหลวของพ่อทำให้นางเอกต้องกลายเป็นนกในกรงทองให้ประธานโจย่ำยีแต่ยิ่งบอบช้ำยิ่งโดนควบคุมนางเอกก็จะยิ่งสู้และจะไม่ยอมเป็นทาสไปตลอดการดิ้นรนให้หลุดพ้นจากพันธนาการเนี้ยมันก็เริ่มต้นขึ้นหน้าผับแห่งหนึ่งเฉิงวีนางเอกคนสวยในชุดดำสุดแซ่บกำลังจะเดินเข้าไปในผับแต่ถูกขวางไว้โดยเจ้ายงลูกน้องคนสนิทเพราะกลัวว่าประธานโจจินซึ่งเป็นลูกชายบริษัทว่านชวนกรุ๊ปจะตัดการลงทุนและทำให้บริษัทนางเอกลำบากอีกแต่นางเอกบอกว่าไม่ต้องกังวลไปวันนี้ประธานโจไม่ว่างสนใจนางหรอกพรุ่งนี้จะเป็นงานมั่นของฮีกับลูกสาวตระกูลหลินฮีจะมาสนใจนางเอกเพื่อนางเอกเดินเข้าไปในผับท่ามกลางเสียงเพลงดังลั่นแต่สายตาก็ไปสะดุดที่นายแบบสุดเท่เผยเจิงก็เลยเชิญมานั่งรวมโต๊ะโอ้คนนี้พระเอกแน่นอนหล่อจริงอะไรจริงนางเอกคุยกับผู้ไม่นานก็ควงกลับมาต่อกันที่บ้านภาพตัดมาที่บ้านนางเอกกับพระเอกไม่ได้คุยกันเท่าไหร่มาถึงนางเอกก็ขึ้นคร่อมไปเลยสิคะแล้วภาพก็ตัดไปที่ประธานโจซะอย่างนั้นซึ่งกำลังดูสาวหน้าเวียงหลินซูลูกสาวบริษัทหลินซื่อกรุ๊ปลองชุดมั่นสำหรับวันพรุ่งนี้แต่ว่าประธานโจไม่ได้สนใจผู้หญิงตรงหน้าพอนางถามว่าสวยปะก็ตอบสตรองว่าไม่สวยหลินซูก็ยังยิ้มสู้แล้วเดินไปเปลี่ยนชุดให้ดูใหม่ส่วนประธานโจพอว่าที่คู่มันเดินไปก็สั่งลูกน้องว่าชุดเมื่อกี้ที่เพิ่งลองให้ส่งไปให้นางเอกด้วยลูกน้องเลยรายงานว่านางเอกออกไปเที่ยวผับแล้วก็หิ้วผู้ชายกลับแล้วก็ส่งรูปในมือถือให้ดูประธานโจดูปุ๊บก็รีบลุกออกจากห้องลองเสื้อไม่สนใจหลินซูสักนิดทั้งที่นางอุตส่าห์เปลี่ยนชุดใหม่มาซะสวยเชียวประธานโจรีบขับรถกลับมาหานางเอกพอเปิดประตูเข้าไปก็เจอนางเอกนั่งดื่มไวน์กับชายชู้จะเรียกชู้ได้ไหมความสัมพันธ์ซับซ้อนเกินแต่พอประธานโจเข้ามาพระเอกก็รีบลุกขึ้นแล้วเรียกประธานโจว่าน้องชายทำเอานางเอกหน้าเหวอเพราะความจริงพระเอกคือพี่ชายแท้ๆที่ออกจากตระกูลโจไป20ปีแล้วแถมทั้งคู่ก็ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ทักทายเสร็จพระเอกก็เดินไปปล่อยให้นางเอกรับชะตากรรมอยู่คนเดียวพอพระเอกปิดประตูประธานโจก็พุ่งไปกดนางเอกนอนลงแล้วถามว่าไปถึงไหนกันแล้วนางเอกที่กำลังถูกบีบคอก็สู้ยิบตาบอกว่าจับมือจูบขึ้นเตียงทำไปหมดแล้วอะไรที่ประธานโจเกลียดนางจะทำให้หมดเอาเลยสู้เขาค่ะซิสพอได้ยินคำตอบประธานโจยิ่งโกรธไปใหญ่บอกว่า3ปีแล้วม้าพยศอย่างนางเอกก็ยังเลี้ยงไม่เชื่องถ้าชอบเล่นมากนักเดี๋ยวจะเล่นด้วยเองแล้วประธานโจก็ปล่อยมือจากคอนางเอกเดินไปหยิบแส้ทาฟาดลงบนมือตัวเองมันคือได้อารมณ์จัด นางเอกลุกขึ้นยืนแล้วก็พูดว่านอกจากวิธีนี้แล้วยังจะทำอะไรเป็นอีกไหมเมื่อ3ปีก่อนนางเอกในลูกสาวใส่ไร้มนทินเข้าไปพบประธานโจที่เป็นลูกชายบริษัทว่านชวนกรุ๊ปเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะบริษัทหงเย่ของพ่อนางกำลังขาดทุนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือประธานโจถูกใจในตัวนางมากพ่อนางเอกก็เลยส่งนางขึ้นเตียงกับประธานโจจากนั้นฮีก็ใช้บริษัทหงเย่ขู่นางเอกมาตลอดถ้าไม่ยอมเป็นทาสก็จะทำให้บริษัทล้มละลายนางเอกพยายามหนีหลายครั้งแต่ทุกครั้งก็โดนจับกลับมาและถูกข่มเหงหนักขึ้นตอนนี้ก็ผ่านไป3ปีกว่าแล้วประธานโจก็ยังไม่ยอมปล่อยนางเอกไปสักทีตัดมาที่ปัจจุบันนางเอกถอดเสื้อออกเพราะรู้ว่าสู้ไปก็ไม่ช่วยอะไรประธานโจเดินตามเข้าไปในห้องพร้อมแส้ในมือส่วนพระเอกกำลังเล่นสนุกเกอร์กับเพื่อนสนิทประธานหลิวแล้วบอกว่าความสัมพันธ์ของประธานโจกับนางเอกแปลกๆตอนแรกเหมือนจะสนิทกันแต่ความจริงแล้วภาพย้อนกลับไปตอนที่นางเอกขึ้นคร่อมพระเอกนางเอกทำท่าเหมือนจะจูบแต่ก็ไม่ได้จูบแถมยังบอกว่าขอยืมร่างกายมาถ่ายรูปหน่อยก็แล้วกันจากนั้นนางเอกก็ถ่ายรูปแนบชิดแต่ไม่ได้มีอะไรกันอย่างที่บอกประธานโจไปในงานมั่นประธานโจเข้างานมาพร้อมนางเอกในชุดแดงทำเอาคนในงานซุบซิบนินทาว่าเป็นเมียน้อยกล้ามางานมั่นเมียหลวงได้ยังไงแต่ดูประธานโจกับนางเอกก็ไม่ได้แคร์เท่าไหร่จากนั้นก็มีคนมาตามประธานโจให้เข้าไปในงานก่อนไปประธานโจยังหันมาสั่งนางเอกว่าให้อยู่ให้ดีห้ามคิดหนีประธานโจเข้าไปข้างในเพื่อไปหาหลินซูกับพ่อของตัวเองแม้จะโดนพ่อดุนิดหน่อยที่มาสายแต่หลินซูแก้ต่างให้หมดแบบนางก็รักของนางอะเนอะส่วนนางเอกก็ขอให้เจ้ายงเอาชุดราตรีสีดำมาให้เปลี่ยนระหว่างที่อยู่ในห้องน้ำนางเอกพยายามติดกระดุมหลังของชุดแต่ติดไม่ได้พระเอกเดินผ่านมาเลยเข้ามาช่วยตอนแรกนางเอกก็ตกใจเพราะเป็นห้องน้ำหญิงแต่จริงๆแล้วเป็นห้องน้ำรวมคุณพระเอกก็ค่อยๆติดตะขอข้างหลังให้แล้วเห็นว่าที่หลังนางเอกมีรอยแผลเต็มไปหมดเลยอดถามไม่ได้ว่าเป็นฝีมือเขาหรอแต่นางเอกเยียบไม่ตอบตรงๆบอกแค่ว่าพระเอกจากตระกูลไปนานจนแทบไม่รู้จักนิสัยใจคอน้องชายตัวเองแล้วหรอพระเอกกลับบอกว่าไม่รู้จักสิเพราะว่าเป็นพี่ชายต่างแม่
พอได้รู้ความสัมพันธ์แบบขุ่นมัวของพระเอกกับประธานโจนางเอกเลยคิดว่าพระเอกอาจเป็นตัวเลือกที่ดีในการหนีออกจากกรงทองนี้ระหว่างเดินออกจากห้องน้ำนางเอกก็ปลดตุ้มหูออกแล้วปล่อยให้ร่วงแถวๆหน้าห้องน้ำพระเอกก็ตามมาเก็บให้ตามแผนนางเอกค่ะนางเอกยิ้มสวยๆเดินกลับไปขอให้พระเอกใส่ให้หน่อยมีความอ่อยเบาๆเพราะนางเอกอยากเป็นอิสระให้ได้แต่ก่อนจะกลับเข้างานประธานโจก็ออกตามหาว่านางเอกหายไปไหนแล้วก็ตามมาเจอที่ห้องน้ำนางเอกเห็นประธานโจก็เลยรีบหลบเพราะไม่อยากให้เห็นว่าอยู่กับพระเอกแต่ไม่รู้จะหลบยังไงเลยขอให้พระเอกช่วยทำเหมือนจูบกันอยู่ความที่นางเอกเปลี่ยนชุดแล้วประธานโจก็เลยเดินผ่านไปไม่ได้สนใจประธานโจเข้าไปหาในห้องน้ำแต่ก็หาไม่เจอพอกลับเข้ามางานเลี้ยงประธานโจก็ยอมมั่นกับหลินซูเพื่อธุรกิจก็เลยหน้าตึงตลอดจากนั้นพิธีกรก็เชิญประธานโจกับหลินซูขึ้นเวทีระหว่างยืนอยู่บนเวทีนางเอกก็เข้ามาในงานพอประธานโจเห็นนางเอกเปลี่ยนชุดก็ตกใจมากจำได้ว่านี่คือคนที่พี่ชายจูบอยู่เมื่อกี้ประธานโจคือหน้าแบบโกรธอย่างเห็นได้ชัดแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะอยู่บนเวทีพิธีกรบอกให้คู่มั่นจูบกันหลินซูก็เลยยื่นหน้าไปจูบประธานโจแต่ว่าประธานโจคือเฉยเมยเหมือนหุ่นยนต์พอกลับมาที่โต๊ะหลินซูบอกว่านางไม่สนใจอดีตแต่ต่อจากนี้ข้างกายประธานโจต้องเป็นนางเท่านั้นประธานโจตอบแบบหมดเยื่อใยว่าเราแค่แต่งเพื่อธุรกิจห้ามล้ำเส้นทำเอาหลินซูหน้าเสียไปเลยจ้าที่ลานจอดรถนางเอกโทรตามเจ้ายงให้เอารถมารับแต่จู่ๆประธานโจก็โผล่มาจับแขนนางเอกอีกแล้วประธานโจโยนนางเอกเข้าไปในรถสปอร์ตเพราะโมโหที่นางเอกไปนัวเนียกับพี่ชายที่หน้าห้องน้ำฮีพยายามจะปลุกปล้ำนางเอกอ้อยใจเย็นรถเปิดประทุนอยู่ค่ะคุณเพ่ใจเย็นก่อนแต่แล้วก็มีเสียงแตรดังขึ้นพระเอกเข้ามาขัดจังหวะประธานโจเลยปล่อยมือจากนางเอกแล้วบอกว่าไม่รู้พระเอกจะกลับมาในตระกูลทำไมแต่อะไรที่เป็นของตัวเองก็ห้ามแตะต้องพระเอกบอกว่าไม่อยากจะยุ่งนะแต่นางเอกเป็นคนไม่ใช่สิ่งของจะทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็เปิดประตูพานางเอกออกมาประธานโจโดนพ่อเรียกมาดุด่าเพราะโกรธที่ออกจากงานมั่นก่อนปล่อยให้หลินซูอยู่คนเดียวในงานพ่ออารมณ์ร้ายมากถึงขั้นถีบประธานโจล้มกลิ้งแต่ตรงนั้นไม่ได้มีพ่อคนเดียวนะพระเอกก็ยืนดูเหตุการณ์อยู่ด้วยพ่อหันไปพูดกับพระเอกให้กลับมาช่วยดูแลบริษัทแต่พระเอกไม่ยอมบอกว่าหาเงินใช้เองสบายใจกว่าแล้วเดินไปเลยทำให้พ่อยิ่งโมโหหนักส่วนประธานโจกำลังจะลุกขึ้นแต่พ่อไม่ฟังอะไรทั้งนั้นหยิบไม้มาเคี่ยนหลังต่ออ้าวประธานโจที่จริงก็น่าสงสารนะเนี่ยจากนั้นประธานโจก็ไปนั่งอยู่บนรถลูกน้องจะพาไปส่งโรงพยาบาลฮีก็ไม่ยอมถามหาแต่นางเอกคนขับรถบอกว่านางเอกประชุมแลกเปลี่ยนแบรนด์อยู่ยังไม่กลับบ้านประธานโจรีบบอกว่าไม่อนุญาตให้บริษัทอื่นมาร่วมงานกับฮงเย่แล้วสั่งให้ลูกน้องจัดการนางเอกกำลังเดินหน้าเซ็งอยู่กับเจ้ายงเพราะไม่ว่าจะคุยกับบริษัทไหนก็ไม่สำเร็จจริงนางเอกพยายามจะหาทางออกอื่นแล้วก็ได้เจอกับประธานหลิวจากบริษัทเปิงหวินและพระเอกที่ทำงานเป็นผู้ช่วยประธานหลิวนางเอกเลยสั่งลูกน้องให้เข้าไปพรีเซนต์สินค้าของบริษัทที่เป็นขนมข้าวโพดทอดกรอบตอนแรกประธานหลิวก็ดูไม่สนใจแต่พระเอกช่วยพูดจนนางเอกดีลงานได้พอคุยงานเรียบร้อยนางเอกก็ดักรอเจอพระเอกเพื่อขอบคุณทั้งคู่ไปนั่งดื่มด้วยกันแล้วก็คุยกันอย่างถูกคอแต่จู่ๆนางเอกต้องรีบก้มตัวหลบเพราะประธานโจเดินผ่านตรงที่ทั้งคู่นั่งอยู่ประธานโจเดินผ่านเหมือนเห็นนางเอกก็เลยเข้ามาหาแต่พระเอกทำเป็นเนียนว่าจะไปรู้ได้ไงว่านางเอกอยู่ไหนส่วนนางเอกแอบหนีลงบันไดไปแล้วค่อยๆเดินออกจากตึกแต่ประธานโจก็เหมือนรู้ทันรีบตามหานางเอกโชคดีที่พระเอกดึงแขนนางเอกเข้าไปหลบในห้องต้นไม้ได้พระเอกถามว่าหนีเร็วขนาดนี้สงสัยจะกลัวประธานโจมากนางเอกก็ฉลาดตอบว่าไม่ได้กลัวประธานโจแค่อยากรู้ว่าพระเอกจะมาช่วยนางไหมแล้วนางก็มั่นใจว่าต่อไปพระเอกต้องช่วยนางอีกจากนั้นนางเอกก็ใช้แขนเกี่ยวคอพระเอกไว้ค่อยๆโน้มตัวลงมาทำเป็นจะจูบแต่ที่ข้างนอกประธานโจกำลังจะเปิดประตูเข้ามาโชคดีนะว่าพระเอกล็อกไว้ประธานโจเลยเข้ามาไม่ได้แล้วก็เดินจากไปส่วนนางเอกขยับหน้าไปใกล้พระเอกแบบอีกแค่นิดเดียวจะถึงอยู่แล้วแต่สุดท้ายก็ไม่ได้จูบกันโอ๊ยเสียดายเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกคุยโทรศัพท์กับประธานหลิวพระเอกคิดว่านางเอกตั้งใจเข้าหาจริงแต่ไม่รู้ว่ามีความลับอะไรกันแน่เลยตั้งใจจะสืบต่อไปเย็นนั้นประธานโจสั่งให้นางเอกกลับบ้านเร็วแต่มาถึงประธานโจก็รีบถามว่าเมื่อคืนไปไหนมาจากนั้นก็เดินอ้อมโต๊ะไปใกล้แล้วก็กระชากที่คอนางเอกโมโหที่นางเอกใกล้ชิดพี่ชายมากเกินไปประธานโจบอกชอบที่นางเอกพยศเป็นบางครั้งแต่ไม่สามารถทนต่อการถูกหักหลังได้แล้วก็เริ่มบีบคอนางเอกแรงขึ้นพร้อมกระชากตัวนางเอก
ให้นอนลงบนโต๊ะนางเอกพยายามใช้เท้าถีบกระเป๋าให้ร่วงระหว่างที่ประธานโจกำลังจูบรัวๆที่คอพอกระเป๋าร่วงเสียงเปียโนเพลง Happy Birthday ก็ดังขึ้นจากลูกแก้วกล่องดนตรีที่อยู่ข้างในพอได้ยินเสียงดนตรีประธานโจก็รีบเก็บลูกแก้วขึ้นมานางเอกถึงพอหายใจหายคอได้บ้างนางเอกพูดขึ้นมาว่า Happy Birthday วันนี้วันเกิดคุณประธานโจมองเข้าไปในลูกแก้วแล้วก็คิดในใจภาพย้อนไปในอดีตประธานโจมีเลือดซิบๆที่หลังจากการโดนเฆี่ยนและนางเอกก็เป็นคนมาช่วยไว้ในตอนนั้นสำหรับประธานโจนางเอกในอดีตงดงามและใจดีมากไม่เหมือนนางเอกตอนนี้เลยประธานโจหลงรักนางเอกตั้งแต่แรกจนมาเจอนางเอกอีกครั้งตอนที่นางมาขอความช่วยเหลือเรื่องบริษัทพ่อซึ่งนางเอกก็จำได้เหมือนกันว่าประธานโจเป็นคนที่นางช่วยไว้หลังจากคุยเรื่องงานเสร็จนางเอกก็เอาเค้กที่บริษัททำให้ประธานโจได้ชิมแม้ประธานโจไม่ชอบกินของหวานแต่พอนางเอกออกไปแล้วฮีก็ลองชิมเค้กแล้วแอบยิ้มตัดกลับมาปัจจุบันประธานโจนั่งลงฉลองวันเกิดกับนางเอกแล้วก็เล่าให้ฟังว่าไม่เคยมีใครฉลองวันเกิดให้มานานแล้วเพราะว่าตัวเองเป็นแค่ลูกนอกสมรสไม่มีใครสนใจแถมแม่ของประธานโจก็ตรอมใจตายเพราะความเจ้าชู้ของพ่อประธานโจเล่าไปก็ร้องไห้ไปดูอ่อนแอแล้วก็พยายามโผล่เข้ากอดนางเอกแต่ความที่นางเอกเจ็บตัวมาเยอะพอประธานโจเข้าใกล้ก็ออกอาการกลัวอย่างเห็นได้ชัดแต่ประธานโจก็เข้ามาซบที่ไหล่นางเอกบอกว่ามีแต่นางเอกคนเดียวที่อยู่ข้างๆที่ตัวเองควบคุมนางเอกก็เพราะห่วงและรักมากเท่านั้นแล้วที่ยอมมั่นก็เพราะอยากสืบทอดบริษัทได้อย่างราบรื่นจากนั้นจะได้ดูแลนางเอกและบริษัทนางเอกได้จะว่าไปประธานโจก็ดูรักนางเอกมากจริงแต่รักแบบนี้มันก็ไม่ไหวป่ะหลังจากที่ประธานโจเผลอหลับนางเอกก็รีบวิ่งหนีลงมาแล้วโทรให้พระเอกมารับเพราะฮีเคยบอกไว้ว่าถ้านางเอกมีปัญหาจะรีบมาช่วยยืนรอไม่นานพระเอกก็ขับรถมารับนางเอกแล้วพาไปพักที่บ้านทั้งสองคนพูดคุยกันแบบผ่อนคลายนางเอกเล่าว่าที่ยอมให้ประธานโจโขกสับก็เพราะบริษัทหงเย่เป็นตัวแทนความคิดถึงของนางที่มีต่อแม่ตอนที่บริษัทตกต่ำที่สุดประธานโจใช้เส้นสายช่วยเอาไว้ถึงตอนนี้ทั้งนางเอกกับบริษัทจะตกอยู่ในกำมือประธานโจแล้วแต่ขอแค่บริษัทยังอยู่รอดได้นางเอกก็พอใจพระเอกนั่งฟังด้วยท่าทีเห็นใจปนสงสารจากนั้นก็บอกว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวเลยเพราะโจเซิงพ่อของตัวเองก็ฉวยโอกาสตอนแม่มีปัญหามาแย่งเอาเซิงหัวบริษัทของแม่ไปเอาไว้ร้ายทั้งพ่อทั้งลูกแต่พอได้ยินแค่นั้นนางเอกก็เดาแผนพระเอกออกว่าที่พระเอกพยายามเข้าใกล้นางเพราะอยากเอาบริษัทเซิ่งหัวคืนนั่นเองแต่ว่าประธานโจแทบไม่มีจุดอ่อนก็เลยมาเข้าหานางเอกแทนแถมนางเอกยังไปสืบมาได้ว่าที่บริษัทของนางมีพนักงานชื่อว่าเฉินซุยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระเอกและเป็นสายสืบลับๆให้ด้วยพอพระเอกรู้ว่านางเอกแอบสืบจนรู้หลายเรื่องก็ถึงกับออกปากชมเพราะไม่คิดว่านางเอกจะฉลาดกับเก่งรอบตัวแบบนี้นางเอกยื่นข้อเสนอขอเป็นพันธมิตรเพราะนางก็อยากหนีจากประธานโจเต็มทีพระเอกก็เลยตกลงร่วมมือด้วยแล้วทั้งสองคนก็เกี่ยวก้อยสัญญากันอุ๊ยน่ารักนะเนี่ยพระเอกเสนอให้นางเอกไปอยู่บ้านเฉินซุยเพราะยังไงประธานโจคงไม่กล้าบุกรุกบ้านคนอื่นนางเอกก็ยิ้มรับตกลงทำตามคำแนะนำเช้าวันรุ่งขึ้นประธานโจตื่นมาสิ่งแรกที่ทำก็คือตะโกนเรียกนางเอกโอ้โหติดมากอะไรมากแต่ทำร้ายเขาตลอดฉันไม่เข้าใจหลังจากวิ่งตามหาในห้องแล้วไม่เจอใบหน้าประธานโจก็เริ่มกลายเป็นโกรธแค้นจู่ๆนางเอกเดินออกมาจากห้องครัวเรียกให้ฮีมากินข้าวด้วยกันหน้ามันก็เลยกลับมาแฮปปี้อีกครั้งอย่างกับคนละคนไบโพล่าโคตรแล้วยังอ้อนให้นางเอกป้อนข้าวด้วยนะนี่ก็มีมุมมุ้งมิ้งแต่พอนางเอกพูดเรื่องอยากย้ายไปอยู่ข้างนอกประธานโจก็หน้าเปลี่ยนแล้วก็ปฏิเสธคำขอทันทีบอกต่อไปถ้าไม่คิดหนีจะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีไม่มาลงไม้ลงมืออีกนางเอกค่อยๆตะล่อมว่าเมื่อคืนพอได้ฟังความในใจแล้วอะถึงได้รู้สึกว่าที่จริงประธานโจก็รักนางมาตลอดต่อจากนี้ถ้าให้สเปซนางบ้างก็จะได้ไม่ต้องมีเรื่องให้โกรธเคืองกันคือนางเอกอ้อนเก่งมากนะจนในที่สุดประธานโจก็ใจอ่อนยอมให้นางเอกออกไปอยู่ข้างนอกได้ในห้องทำงานประธานโจจู่ๆหลินซูก็เข้ามาหาแบบประตูก็ไม่เคาะประธานโจไม่ค่อยชอบนางอยู่แล้วนะเจอแบบนี้ก็ยิ่งอารมณ์เสียไปใหญ่แล้วก็ยังบอกหลินซูไปว่าถึงจะมั่นกันแล้วแต่เราไม่สนิทกันหลินซูก็เลยแสดงอำนาจว่าเหนือกว่าประธานโจด้วยกันบอกว่าถ้าไม่ใช่เพราะนางชอบประธานโจผู้ใหญ่คงไม่ยอมให้มันกันหรอกแต่ประธานโจก็ไม่สนจ้าสะบัดมือหลินซูออกไม่ยอมให้แตะเนื้อต้องตัวพอหลินซูโดนหมากเมินใส่ก็เลยไปหาโจเซินพ่อประธานโจเล่าให้ฟังว่าประธานโจไม่ยอมให้พบหน้านางกลัวว่าการร่วมงานของเราสองตระกูลจะไม่ราบรื่นโจเซิงเลยบอกว่าที่ลูกสะใภ้ว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะไปสั่งสอนลูกชายเองจะสั่งสอนหรือจะเคี่ยนก่อนนะพ่อเอาดีๆแต่ที่น่ากลัวคือระหว่างที่โจเซินพูดก็เอามือลูบหลังแบบแปลกๆจนหลินซูงงกับสิ่งที่นางกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้
หลินซูแก้ปัญหาด้วยการลุกขึ้นแล้วขู่กลับไปว่าถ้าประธานโจวยังเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทนได้นานแค่ไหนแล้วออกจากบ้านไปโจวเซินก็เลยรีบจัดการก่อนบานปลายด้วยการโทรสั่งลูกน้องทันทีช่วงนี้ที่ประธานโจวไปทำงานต่างเมืองห้ามให้ติดต่อกับนางเอกอีกแล้วก็ระงับเงินทุนหงเย่ด้วยแต่ว่าห้ามบอกลูกชายหรือประธานโจวส่วนนางเอกย้ายเข้าไปอยู่กับเฉินซุยแล้วทั้งคู่สนิทสนมกันอย่างรวดเร็วตามประสาเพื่อนสาวแถมชียังขอโทษที่ก่อนหน้านี้คอยแอบดูนางเอกตามคำสั่งพี่ชายแต่ถึงจะแอบแฝงเข้ามาทำงานแต่ชีก็ทำงานอย่างเต็มที่และจริงใจต่อบริษัทนางเอกไม่ติดใจหรือโกรธเคืองใดๆจากนั้นเฉินซุยก็เห็นตุ๊กตากระต่ายในมือนางเอกซึ่งมันน่ารักมากเลยปากชมนางเอกเล่าว่าเป็นกระต่ายที่ผู้มีพระคุณให้มาตั้งแต่20ปีที่แล้วถึงจะเก่ามากแต่นางเอกก็ยังเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีตอนบ่ายวันนั้นพระเอกแวะมาหานางเอกที่บ้านเฉินซุยเพราะนางเอกอยากตอบแทนที่พระเอกช่วยไว้หลายครั้งก็เลยชวนมากินข้าวกันนางเอกเป็นคนลงมือทำอาหารให้เองด้วยนะช่วงนี้นางเอกก็จะแฮปปี้หน่อยๆเพราะประธานโจไปต่างจังหวัดแถมหลินซูก็ต่างไปเฝ้าด้วยก่อนกินข้าวกันพระเอกบอกว่าอีกไม่นานบริษัทเบิงหวินจะเปิดประมูลร่วมลงนามมีหลายบริษัทลงชื่อแต่ยังไม่เห็นชื่อบริษัทหงเย่นางเอกบอกว่าหงเย่ไม่ได้เข้าร่วมการเสนอราคามานานแล้วไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมพระเอกก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากหลุดพ้นจากการควบคุมของประธานโจกับว่านชวนกรุ๊ปการเข้าร่วมเสนอราคาเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนางเอกก็เลยตอบตกลงบอกว่าจะเตรียมงานเป็นอย่างดีพระเอกเสนอตัวช่วยแต่นางเอกปฏิเสธเพราะอยากใช้ความสามารถตัวเองไม่อยากใช้เส้นพระเอกยังแนะนำเพิ่มว่าตอนนี้หงเย่มียอดการสั่งซื้อน้อยนะส่วนใหญ่เป็นยอดจากว่านชวนกรุ๊ปแล้วก็ใช้เงินลงทุนจากประธานโจถ้าเงินลงทุนไม่พอทำไมไม่ลองปรึกษาประธานเฉินจากลุยเซินกรุ๊ปดูล่ะนางเอกก็เลยจะเก็บไปคิดส่วนประธานโจกลับมาโรงแรมพอเดินเข้ามาก็ต้องประหลาดใจเพราะเจอหลินซูเสิร์ฟความแซ่บนั่งรออยู่ในห้องหลินซูค่อยๆเดินไปหาแล้วก็ถอดเสื้อตัวนอกออกหลินซูนี่คือสู้สุดใจนะโดยการเตรียมห้องนอนเอาไว้แบบโรแมนติกเกินพอถอดเสื้อตัวนอกออกก็เหลือแค่ชุดนอนสายเดี่ยวตัวจิ๋วจากนั้นหลินซูก็ค่อยๆขยับตัวไปใกล้ประธานโจแต่ว่าฮีปัดมือทิ้งบอกพอแล้วห้ามทำแบบนี้อีกฮีสะอิดสะเอียนแล้วเดินเข้าห้องไปเลยเล่นเอาหลินซูหน้าตึงโอ้โหนางทำขนาดนี้แล้วอะวันรุ่งขึ้นที่บริษัทหงเย่นางเอกกำลังอยู่ในที่ประชุมแล้วก็แจ้งกับทุกคนว่าจะเข้าร่วมการประมูลร่วมลงนามของบริษัทเปิงอินกรรมการบริษัทบางคนไม่เห็นด้วยเพราะตอนนี้เราไม่มีสภาพคล่องแต่นางเอกคิดว่าถึงจะเสี่ยงแต่ก็เป็นทางรอดของบริษัทยังไงก็จะเข้าร่วมการประมูลแน่นอนกรรมการบริษัทไม่ค่อยอยากฟังคำสั่งนางเอกเท่าไหร่เพราะมองว่าที่นางเอกมีตำแหน่งใหญ่โตแบบนี้ได้ก็เพราะประธานโจจากนั้นตัวจี๊ดก็พูดขึ้นมาอีกว่าไม่กี่วันก่อนว่านชวนระงับเงินทุนแล้วถ้าไม่มีเงินทุนจากว่านชวนโปรเจกต์นี้จะดำเนินการไปได้ยังไงก่อนนางเอกตกใจที่ได้ยินเรื่องโดนระงับเงินทุนแต่ก็บอกกับที่ประชุมไปว่าจะจัดการเรื่องเงินทุนเองให้ทุกคนทำหน้าที่ตัวเองไปกรรมการที่ดูแลเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์โมโหตะคอกใส่นางเอกว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์หนึ่งต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า20 ล้านจะไปหามาจากไหนนางเอกก็ยื่นคำขาดเลยว่าขอเวลาแค่1 สัปดาห์นางจะแก้ปัญหาเรื่องเงินทุนเองจากนั้นนางเอกก็รีบมาหาประธานเฉินเจ้าของลุยเซินกรุ๊ปที่เป็นเพื่อนพ่อเพื่อให้ช่วยเรื่องเงินทุนประธานเฉินรู้จักพ่อนางเอกเป็นอย่างดีก็เลยบอกว่าหลังจากที่แม่นางเอกตายไปพ่อที่ไม่ค่อยมองการไกลเห็นแค่ผลประโยชน์ตรงหน้าก็เลยทำการใหญ่ไม่สำเร็จแต่แล้วลุงเฉินก็ยอมช่วยนางเอกนะแถมยังบอกว่าในคฤหาสน์กำลังจัดงานประชุมการค้าภายในคนที่มามีแต่คนใหญ่คนโตทั้งนั้นนางเอกก็เข้าไปในงานสิจะได้รู้จักคนเอาไว้เยอะๆนางเอกรับปากตกลงแต่พอนางเอกเดินจากไปก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาหาลุงเฉินลุงพูดขึ้นว่านี่บุญคุณที่ติดไว้จะให้ใช้แบบนี้จริงหรอแล้วภาพก็ตัดไปโอ้โหใครอะหรือจะเป็นพระเอกแล้วนางเอกก็เดินมาที่งานประชุมการค้าภายในนางเอกหยิบบัตรเชิญในงานมาดูแล้วเห็นว่าพระเอกเป็นผู้จัดงานนี้ภาพตัดมาลุงเฉินนั่งคุยกับพระเอกแน่พระเอกจริงด้วยคือความจริงเงินทุนที่จะให้นางเอกยืมเป็นของพระเอกแต่พระเอกให้ลุงเฉินเป็นคนออกหน้าแทนเพราะต้องการให้คนอื่นมองว่าลุยเซินยอมรับหงเย่บริษัทนางเอกจะได้เป็นที่ยอมรับในตลาดได้ง่ายขึ้นโอ้โหคุณค้าวางแผนเก่งสปอร์ตเวอร์ในงานเลี้ยงพระเอกเดินมากับประธานเฉินแล้วก็รู้จักคนในงานมากมายนางเอกยืนเหงาๆอยู่คนเดียวพอพระเอกเห็นก็รีบเดินไปหานางเอกขอบคุณเลยที่พระเอกแนะนำให้มาหาลุงเฉินเพราะลุงเฉินยอมช่วยนางแล้วพระเอกได้แต่อมยิ้มแล้วบอกว่าลุงเฉินเป็นนักธุรกิจถ้าไม่ได้กำไรเขาไม่ช่วยหรอกแปลว่านางเอกนั่นแหละที่ต่อรองได้ดีมีการชมผู้หญิงเป็น1 กลุ่มจ้ะจากนั้นพระเอกก็ชวนนางเอกไปขับรถเล่นแล้วก็เป็นรถสปอร์ตสุดเท่แต่ระหว่างที่อยู่บนรถจู่ๆนางเอกก็ตกใจกลัวเพราะคิดถึงอดีตที่เคยประสบอุบัติเหตุมาโถน้องเป็น PTSD ใช่ไหมเนี่ย
ระหว่างอยู่ในรถนางเอกออกอาการกลัวอย่างเห็นได้ชัดพระเอกเลยลดความเร็วลงแล้วนางเอกก็เล่าว่าแม่นางประสบอุบัติเหตุทางรถก็เลยมีภาพจำไม่ค่อยดีเกี่ยวกับรถเท่าไหร่ตอนแรกคิดว่าโตขึ้นจะหายแต่ว่าก็ยังกลัวถ้ามานั่งรถที่ขับเร็วๆพระเอกเลยถามว่าอยากเปลี่ยนแปลงไหมการเผชิญหน้าความกลัวจะทำให้เราเอาชนะมันได้แล้วพระเอกก็ขับรถเร็วสุดขีดเพื่อให้นางเอกก้าวผ่านความกลัวไปแล้วนางก็ทำได้จริงๆประธานโจกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วก็รีบไปหาพ่อบอกว่าที่ต้องเกี่ยวดองกับตระกูลหลินเพราะตระกูลเราคบแต่คนที่รวยกว่าโอ้หลินซูรุกขนาดนั้นทำไมถึงไม่ให้ความร่วมมือแต่ประธานโจคิดว่าการแต่งงานคราวนี้ตัวเองไม่ได้รับปากด้วยนี่แล้วก็รักแต่นางเอกคนเดียวพอได้ยินประธานโจพูดแบบนั้นก็เลยโดนพ่อถีบจ้าประธานโจได้แต่ตัดพ้อว่าตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยได้รับความเมตตาจากพ่ออยู่แล้วแทบไม่เคยเห็นตัวเองเป็นลูกยิ่งพูดแบบนี้พ่อจอมโหดก็ยิ่งโกรธกระชากหัวประธานโจบอกว่าแกกำลังโดนผู้หญิงควบคุมยังไม่รู้ตัวอีกประธานโจโกรธจนตัวสั่นบอกจะเอาโปรเจกต์ของลู่เฉินมาให้ได้โจเซินให้โอกาสประธานโจบอกว่าถ้าเอามาได้ตำแหน่งกรรมการบริหารว่านชวนก็จะตกเป็นของประธานโจหลังจากประธานโจเดินออกมาพ่อจอมโหดก็โทรสั่งให้หยุดสายการผลิตของหงเย่ทันทีแล้วก็ห้ามบอกประธานโจนี่จะร้ายสุดของเรื่องแล้วไหมคะภาพตัดมาที่พระเอกเอาเอกสารการประมูลของเปิงอุ่นมาให้นางเอกด้วยตัวเองนางเอกแซวใหญ่ว่าคนอื่นก็ได้รับแบบนี้ไหมแต่พระเอกหยอดว่าอยากให้นางเอกชนะการประมูลแต่ก็อยากให้ใช้ความสามารถตัวเองเลยเอามาให้นางเอกลองศึกษาดูแต่ว่าพระเอกยังไม่อยากกลับคือขับรถมาเหนื่อยขอพักตรงนี้หน่อยเหนื่อยมากนะดูทรงนางเอกอมยิ้มในความน่ารักพระเอกยังช่วยให้นางเอกดูงานง่ายขึ้นด้วยการตั้งค่าในโน้ตบุ๊กให้นางเอกก็แอบมองพระเอกเบาๆนางเอกก็ชอบพระเอกแหละฉันดูออกหลังจากเสิร์ฟความหวานมองตากันไปมองตากันมาเจ้ายงกับเฉินซุยก็เข้ามาแซวเพราะเห็นว่ามีซัมติงกันแน่ๆค่ะนางเอกเขินทำเป็นเปลี่ยนเรื่องใช้ทั้งสองคนให้ไปทำงานพระเอกก็เลยขอตัวกลับก่อนแต่ก็ยังหันมาชวนนางเอกไปกินข้าวเย็นด้วยนางเอกไม่ทันตอบแต่เจ้ายงกับเฉินซุยรีบตอบแทนว่ายังไงก็จะทำให้นางเอกว่างเย็นนี้ให้ได้เย็นนี้ที่คอนโดนางเอกทำอาหารรอพระเอกหลายสิ่งอย่างโดยมีชีเฉินคอยช่วยไม่นานพระเอกก็มากดกริ่งหน้าห้องชีเฉินรีบพาพระเอกเข้ามานั่งแล้วตัวนางก็รีบปลีกตัวออกไปเพราะไม่อยากเป็นกขอคอจากนั้นทั้งคู่ก็กินไปจีบกันไปพระเอกบอกว่าตอนนี้ดูนางเอกชอบยิ้มมากขึ้นเรื่อยๆพระเอกดีใจมากนางเอกยิ้มให้พระเอกอีกครั้งแล้วบอกว่าขอบคุณพระเอกที่ช่วยทำให้รู้ว่าชีวิตสามารถเรียบง่ายและสวยงามแค่ไหนที่ผ่านมานางมัวแต่พยายามทำให้บริษัทอยู่รอดและหนีจากประธานโจมาตลอดเลยแทบไม่มีความสุขจากนั้นนางเอกก็เกือบสารภาพรักค่ะแต่เปลี่ยนเป็นพูดว่าพระเอกสำคัญต่อนางมากเป็นเพื่อนที่สำคัญที่สุดพระเอกก็ได้แต่หัวเราะให้กับความน่ารักส่วนประธานโจรู้ว่านางเอกสนิทกับพระเอกมากขึ้นและกำลังทำสัญญาร่วมมือกับบริษัทเปิงหวินประธานโจเลยรู้เจตนาที่แท้จริงที่นางเอกย้ายออกไปแต่ว่าประธานโจก็จะไม่ยอมแพ้พระเอกง่ายๆแน่ภาพตัดไปที่เจ้ายงรีบโทรหานางเอกเพราะหลังจากประธานโจกลับมาจากต่างจังหวัดก็ตัดสายการผลิตอาหารหงเย่ทำให้ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมประมูลตอนนี้มีวิธีเดียวคือต้องหาโรงงานผลิตใหม่นางเอกเลยต้องพยายามแก้ปัญหาซึ่งนางเคยฝากช่องทางการติดต่อโรงงานอื่นๆไว้กับประธานโจนางก็เลยต้องไปหาประธานโจเดี๋ยวนี้นางเอกเข้ามาที่คอนโดประธานโจแต่ว่าเจ้าตัวไม่อยู่นางเอกเลยรีบไปรื้อหาเอกสารไม่นานก็เจอของที่ต้องการแต่ประธานโจกลับมาพอดีแล้วก็รีบแย่งไปจากมือนางเอกแย่งกลับมาแล้วด่าประธานโจว่าที่ผ่านมาจะทรมานกันยังไงก็ได้แต่อย่าลืมนะว่านางยังมีพนักงานหลายคนต้องดูแลจู่ๆจะมาตัดสายการผลิตกันได้ยังไงประธานโจอ่อนลงแล้วรีบบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ฝีมือตัวเองขอแค่นางเอกถอนตัวจากการประมูลทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนางเอกก็ต้องไม่ยอมอยู่แล้วปะเพราะตอนนี้ว่านชวนไม่ได้ให้เงินทุนหงเย่แล้วแปลว่าก็ไม่ต้องเกี่ยวข้องกันอีกดิหลายปีที่ผ่านมาเพราะบุญคุณที่ประธานโจช่วยหงเย่ไว้นางเอกก็แบกรับความทรมานมาตลอดถึงเวลาต้องปล่อยให้นางเป็นอิสระได้แล้วประธานโจดูแล้วไม่ยอมแน่นางเอกเลยเดินหนีประธานโจรีบตะโกนบอกว่ารู้ไหมว่าใครทำให้แม่พระเอกตายอ้าวพระเอกสืบจนรู้ว่าบริษัทเซิ่งหัวปลอมแปลงบัญชีก็เลยตั้งใจสร้างสถานการณ์เพื่อให้โจเซินยอมขายเซิ่งหัวทิ้งแล้วพระเอกจะไปซื้อช้อนเอาไว้เพื่อให้ได้บริษัทของแม่กลับมาแต่ก็ต้องรอให้บริษัทนางเอกหลุดพ้นให้ได้ก่อนค่อยลงมือ
ตัดกลับมาที่ประธานโจถามนางเอกว่ารู้ไหมใครทำให้แม่พระเอกตายนางเอกตกใจที่ได้ยินคำถามนี้ประธานโจเล่าว่าตอนเด็กๆตัวเองคิดมาตลอดว่าอยู่ใต้เงาพระเอกเพราะพระเอกเป็นลูกเมียหลวงส่วนตัวเองเป็นลูกนอกสมรสแต่สถานการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนตอนที่แม่พระเอกตายและมันเป็นปีที่พระเอกเศร้าที่สุดส่วนตัวเองมีความสุขที่สุดเพราะชีวิตเราสองคนสลับกันพ่อยอมแต่งงานกับแม่ประธานโจอย่างเปิดเผยทุกคนปฏิบัติกับมันเปลี่ยนไปเพราะประธานโจกลายเป็นทายาทดังนั้นที่ชีวิตพระเอกพลิกผันก็เพราะการตายของแม่และคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นก็คือนางเอกเล่นเอานางเอกไปต่อไม่ถูกเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะมีเอี่ยวพอประธานโจพูดถึงอุบัติเหตุรถชนนางเอกก็กลัวจนตัวสั่นรีบวิ่งออกจากห้องไปเลยอุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะคือนางเอกกับแม่กำลังจะข้ามถนนแล้วแต่โดนรถชนเข้าอย่างจังแม่ผลักนางเอกให้พ้นทางนางเอกก็เลยปลอดภัยแต่ว่าแม่นางเอกโดนรถชนนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นพระเอกกับแม่พระเอกเห็นเหตุการณ์ก็เลยวิ่งมาช่วยเอานางเอกออกไปแม่พระเอกกำลังจะเข้าไปดูแม่นางเอกแต่จู่ๆรถก็เกิดระเบิดขึ้นมาทำให้แม่ทั้งสองคนเสียชีวิตตอนนั้นนางเอกเด็กมากจำอะไรแทบไม่ได้แต่พอได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นนางเอกก็กลัวว่าพระเอกจะโกรธแค้นที่นางทำให้พระเอกต้องสูญเสียแม่ไปพระเอกโทรหานางเอกขอบคุณที่เอาข้อมูลบริษัทเซิ่งหัวให้แต่นางเอกบอกอยากยุติการร่วมมือทุกอย่างตอนแรกพระเอกคิดว่าเพราะนางเอกไม่อยากเกี่ยวข้องกับบริษัทว่านชวนแล้วแต่ก็ต้องตกใจที่นางเอกปฏิเสธความสัมพันธ์ทุกสิ่งเลยแล้วบอกว่าที่ผ่านมาอย่าไปคิดจริงจังนางแค่เล่นด้วยขำๆไม่ได้คิดอะไรเกินเลยต่อไปไม่ต้องติดต่อมาอีกพอวางสายนางเอกก็ร้องไห้หนักมากนางเอกไม่กล้าแม้แต่จะบอกความจริงพระเอกพยายามโทรหาแต่นางเอกก็ไม่ยอมรับสายพระเอกก็เลยรีบมาหาที่บ้านเพราะเฉินซุยเป็นห่วงนางเอกมากที่ขังตัวเองอยู่ในห้องแล้วก็เห็นว่านางเอกร้องไห้ด้วยแต่จะเคาะประตูยังไงนางเอกก็ไม่ยอมเปิดพระเอกก็เลยจะรออยู่ข้างล่างและจะไม่ยอมกลับถ้านางเอกไม่ยอมลงมาเฉินซุยพูดด้วยความเป็นห่วงพี่ชายว่าไม่อยากให้คบกับนางเอกถึงนางจะเป็นคนดีมากแต่กว่าพระเอกจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ลำบากไม่อยากให้โดนโจมตีจากตระกูลโจวอีกพระเอกเข้าใจที่น้องสาวเป็นห่วงแต่ที่ผ่านมาก็รู้ว่านางเอกโดนทำร้ายอะไรมาบ้างอยากให้น้องเข้าใจจุดนี้ด้วยจากนั้นเฉินซุยก็เลยขึ้นไปตามนางเอกให้แต่ที่จริงนางเอกมายืนฟังทุกอย่างที่สองพี่น้องพูดนางเอกเดินลงมาจากบันไดแล้วยื่นตุ๊กตากระต่ายให้พระเอกเพราะเป็นตุ๊กตาที่พระเอกมอบให้ในวันที่เกิดเหตุแล้วนางเอกก็ถามว่าทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมนางต้องทำแบบนี้พระเอกนั่งทำงานอยู่คนเดียวจู่ๆประธานโจก็เข้ามาคุยด้วยบอกว่านางเอกทำให้แม่ของพระเอกตายแล้วนางจะคบกับลูกชายอย่างสบายใจได้ยังไงต่อให้พระเอกจะตื้อนางเอกยังไงก็ไม่ได้ผลเพราะยังไงนางเอกก็เป็นของประธานโจคนเดียวแล้วมันก็คุยโวว่ารู้เรื่องนางเอกดีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของโปรดกาแฟที่ชอบหรือแม้แต่วันเกิดประธานโจนางเอกก็อยู่ฉลองด้วยตลอดพระเอกตอบกลับแบบสุดเจ็บปวดว่าไม่เคยจะผ่านอะไรด้วยกันมาแต่ก็เปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่านางเอกไม่ได้รักแกไม่ได้เล่นเอาประธานโจขึ้นโกรธจัดว่าถ้าไม่ได้รักแล้วจะยอมขึ้นเตียงด้วยทำไมจะยอมอยู่ที่คอนโดด้วยทำไมตั้ง3 ปีความรู้สึกตลอด3 ปีที่ผ่านมาพระเอกไล่ตามไม่ทันหรอกเดี๋ยวประธานโจเอาอะไรมามั่นหน้าคะจากนั้นพระเอกก็เลยบอกว่านางเอกไม่มีทางมีความรู้สึกกับคนที่ร้ายใส่นางเอกมาตลอดแต่ประธานโจก็มันหน้าจ้าบอกว่าจะพูดอะไรก็พูดไปเพราะต่อจากนี้ยังไงทั้งคู่ก็ไปกันต่อไปได้แล้วต่อไปนี้ประธานโจจะดูแลนางเอกเองเสร็จก็ทำท่าจะลุกขึ้นออกจากห้องแต่พระเอกไม่ยอมจบบอกว่าถึงจะรู้เรื่องอุบัติเหตุทั้งหมดก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อนางเอกทำเอาประธานโจเดินหน้าบึ้งหน้าตึงออกไปเลยแล้วประธานโจก็ไปนัดคุยกับประธานเฉินเพราะอยากให้ประธานเฉินเข้าร่วมโปรเจกต์ของลู่เฉิงกับตัวเองยื่นข้อเสนอว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตทั้งหมดในโปรเจกต์จะให้ประธานเฉินจัดการประธานเฉินสนใจมากแต่ก็ยังไม่ตอบตกลงประธานโจเลยคิดว่าอาจมีคนอื่นจับตาโปรเจกต์นี้อยู่เช่นกันก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปสืบความสัมพันธ์ของพระเอกกับประธานหลิวส่วนประธานเฉินที่ปฏิเสธไปก็เพราะก่อนนี้คุยกับพระเอกไว้แล้วไงว่าจะช่วยพระเอกเอาโปรเจกต์ลู่เฉินมาให้ได้พระเอกบอกว่าถ้าทำสำเร็จจะยกโรงงานผลิตไวน์ให้ประธานเฉินเลยด้วยความเอ็นดูพระเอกอยู่แล้วประธานเฉินก็เลยพร้อมช่วยส่วนนางเอกหน้าตาไม่ค่อยแฮปปี้พยายามทำงานกลบเกลื่อนความเครียดเจ้ายงกลัวว่าเจ้านายจะเครียดไปเลยพาไปเที่ยวแต่ก็ดันไปเที่ยวในร้านของเปิงหวินบริษัทพระเอกทำให้นางเอกยิ่งเศร้ากว่าเดิมไปอีกนางเอกชวนกลับแต่ยังไม่ทันออกไปพระเอกก็มาเจอทั้งคู่ซะก่อนเจ้ายงก็รู้งานรีบแยกตัวไปเพื่อให้เขาได้เคลียร์กันนางเอกพยายามจะเดินเจ้ายงไปแต่พระเอกจับแขนไว้นางเอกก็เลยพูดว่าอย่ามาเสียเวลากับนางเลยเพราะ
นางกับแม่ทำให้พระเอกต้องเสียแม่และโดดเดี่ยวมาตลอดหลายปีไม่ต้องมาทำดีอะไรให้กันอีกเพราะนางไม่คู่ควรพระเอกกลับบอกว่าถึงจะเสียแม่ไปเพราะอุบัติเหตุครั้งนั้นแต่นางเอกก็เสียแม่เช่นกันและตอนนั้นแม่ตัวเองเป็นคนตัดสินใจจะไปช่วยแม่ไม่เสียใจหรอกที่ทำแบบนั้นและพระเอกก็ไม่เสียใจเช่นกันนางเอกหันไปมองหน้าพระเอกแล้วโผล่ไปกอดบอกที่ผ่านมาพยายามตามหาคนที่ช่วยมาตลอดแต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นพระเอกทั้งคู่กอดกันอย่างแนบแน่นแล้วก็มองตากันแบบสุดหวานเฮ้ยได้สารภาพความในใจกันสักทีส่วนประธานโจก็โดนพ่อจอมโหดด่าเพราะข้อเสนอดีๆแบบนี้ประธานเฉินไม่มีทางปฏิเสธสรุปมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ประธานโจก็เลยคิดว่ามีคนกำลังวางแผนร้ายกับบริษัทเราอยู่แล้วขอโอกาสจากพ่อสืบให้แน่ชัดว่ามันเป็นฝีมือไผหลังจากประธานโจขอโอกาสแก้ตัวโจเซินก็จะให้โอกาสกี่ครั้งโดยบอกว่าย่านธุรกิจใหม่ในหนานเฉิงกำลังเติบโตถ้าประธานโจเอามาได้จะถือว่าเป็นการไถ่โทษแต่ถ้าพลาดก็อย่าคิดว่าจะได้สมบัติอะไรทั้งนั้นภาพตัดมาที่ประธานโจเอาเครื่องเพชรมาให้หลินซูที่ยังหน้าตึงด้วยความโกรธจากเรื่องครั้งก่อนแต่ประธานโจก็พยายามขอโทษแล้วบอกว่าตอนนั้นเหนื่อยเรื่องงานเกินไปเลยเสียมารยาทหลินซูก็เหมือนจะหายเคืองนะแต่ดูชีเปลี่ยนไปมากเพราะสำหรับชีตอนนี้ความรักไม่ใช่เรื่องสำคัญอำนาจต่างหากที่มาแรงประธานโจก็เลยคุยเรื่องย่านธุรกิจใหม่ที่ว่าซึ่งมีมูลค่ามหาศาลบอกอยากให้ตระกูลหลินร่วมมือกันเพื่อประมูลงานนี้มาให้ได้ก่อนที่หลินซูจะกลับประธานโจมีความชวนกินข้าวอันแน่มีความง้อเก่งอยู่เหมือนกันนะเธอส่วนพระเอกกับนางเอกก็กำลังอยู่ในโลกสีจมพูเพราะทั้งคู่ควงกันมาเดทแถมพระเอกก็ยังมอบสร้อยกับตุ๊กตากระต่ายตัวใหม่ให้จนนางเอกแซวว่าคนอื่นเขาสารภาพรักแล้วให้แหวนแต่พระเอกดันให้ตุ๊กตาซะงั้นแต่นางเอกก็ชอบมากแล้วรับไว้เพราะจะได้เอาไปคู่กับตุ๊กตาตัวเก่าส่วนประธานโจก็นั่งกินข้าวกับหลินซูซึ่งก็ดูฮีไม่ค่อยแฮปปี้นะจู่ๆพระเอกก็ควงนางเอกเข้ามาในร้านหลินซูรีบชวนมานั่งด้วยกันแต่คนที่ตกใจกว่าเพื่อนคือประธานโจเพราะคิดไม่ถึงเลยว่านางเอกจะควงคนอื่นมาให้เห็นแบบนี้บนโต๊ะกินข้าวบรรยากาศมาคุมีความอึดอัดระดับ10ประธานโจมองแต่นางเอกตลอดจนพระเอกต้องทักว่าคู่มั่นตัวเองอยู่ตรงหน้าจ้าแต่ดันมองแต่สตรีคนอื่นประธานโจรีบพูดเป็นในว่าอย่ามาเผือกแล้วพระเอกลืมเรื่องอุบัติเหตุไปแล้วหรอพระเอกก็ไม่ยอมแพ้บอกว่าอุบัติเหตุนั้นน่ะทำให้เห็นว่าตัวเองกับนางเอกมีวาสนาต่อกันเบอร์ไหนเล่นเอาประธานโจหน้าตึงหลินซูอยากให้ประธานโจผ่อนคลายก็เลยป้อนอาหารให้แต่ว่าประธานโจไม่สนใจไม่ยอมกินส่วนพระเอกทำตามค่ะป้อนอาหารให้นางเอกแล้วนางเอกก็ไม่ปฏิเสธประธานโจก็คือหน้าตึงเป็นรอบที่100โบท็อกไม่ต้องแล้วนะเบอร์นี้จากนั้นนางเอกก็บอกว่าร้านนี้ไม่เห็นอร่อยเลยชวนพระเอกไปกินข้าวร้านอื่นแหมบรรยากาศขนาดนี้มันจะกินข้าวลงได้ยังไงแล้วนางเอกก็เดินควงแขนพระเอกออกไปประธานโจลุกจะตามแต่หลินซูบอกว่าถ้าอยากได้โปรเจกต์ที่ว่าให้นั่งลงซะเดี๋ยวชีจะช่วยให้ได้โปรเจกต์เองแต่หลังจากทำสำเร็จจะประกาศเรื่องแต่งงานให้สังคมรับรู้เพราะมีเพียงการแต่งงานที่มั่นคงที่จะทำให้พันธมิตรเชื่อว่าเราไม่ได้แต่งเพื่อธุรกิจแบบนี้มันจะเอื้อต่อตระกูลของทั้งคู่ส่วนเรื่องหลังแต่งหลินซูก็ไม่ได้อยากให้ประธานโจสร้างภาพว่ารักกันถ้าอยากไปมีความสัมพันธ์กับนางเอกก็แล้วแต่เพราะหลินซูรู้ว่าประธานโจแค่เล่นๆพอพูดถึงนางเอกปุ๊บประธานโจก็สั่งให้หยุดเพราะไม่อยากให้หลินซูมายุ่งเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเองกับนางเอกเล่นเอาหลินซูหัวเสียเบาๆแล้วเตือนสติว่าคนที่เป็นคู่มั่นของประธานโจก็คือนางและคนที่จะช่วยให้ได้โปรเจกต์นี้ก็มีแค่นางคนเดียวอีกพอถึงเวลางานประมูลครั้งแรกของนางเอกจะเริ่มต้นนางเอกก็เรียกร่วมพนักงานทุกคนมาเพื่อซักซ้อมความเข้าใจว่าใครมีหน้าที่อะไรบ้างแล้วก็ให้กำลังใจบอกให้ศึกครั้งนี้ผ่านผลไปได้ด้วยดีส่วนประธานโจก็กำลังวางแผนทำให้นางเอกเสียหน้าในงานประมูลนี้คือมันแค้นไงถึงขนาดบอกว่านางเอกทำให้แม่พระเอกตายแต่ความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกก็ยังราบรื่นที่งานการเสนอราคาของเปิงหวินมีคนเข้าร่วมการประมูลหลายรายนางเอกขึ้นไปพรีเซนต์สินค้าด้วยตัวเองแล้วก็ทำได้ดีพระเอกนั่งดูอยู่ข้างล่างก็ชมให้เพื่อนประธานหลิวฟังตลอดแฟนเขาเก่งอ่ะนะไม่ชมได้ไงเนาะช่วงท้ายของการพรีเซนต์นางเอกพูดถึงสัญญาระหว่างหงเย่กับลี่เซินกรุ๊ปขึ้นมาบอกถ้านางชนะการประมูลครั้งนี้ขนมจะวางขายที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของลี่เซินกรุ๊ปกว่า500สาขาทั่วประเทศเกมของเปิงหวินก็จะได้แชร์ตลาดไปด้วยเรียกว่าเป็นการปิดจบการนำเสนองานที่สร้างความได้เปรียบมากๆแต่ระหว่างที่นางเอกกลับมานั่งที่เก้าอี้ชิวซังชายอ้วนสุดกวนซึ่งเป็นบริษัทคู่แข่งนางเอกก็ทำเป็นผู้
เสียงดังว่านางเอกเก่งจริงหรือว่าขึ้นเตียงกับประธานเฉินด้วยจนนางเอกต้องด่ากลับว่าในหัวแกมีแต่เรื่องสกปรกจากนั้นพอถึงช่วงลงคะแนนประธานหลิวก็ขึ้นไปพูดขอบคุณทุกคนที่สนใจร่วมประมูลแล้วประกาศว่าผู้ชนะก็คือหงเย่เอาทุกคนมาดีใจกับนางเอกเร็วคนในงานปรบมือแสดงความยินดีกับนางเอกแต่จู่ๆชิงซังก็ยกมือขึ้นแล้วขอแย้งผลการตัดสินโดยให้เหตุผลว่านางเอกยั่วยวนพระเอกที่เป็นผู้ช่วยประธานหลิวทำให้ชนะการประมูลคนอื่นๆก็แสดงตัวเห็นด้วยกับชิวซังกันใหญ่กดดันให้หงเย่ถอนตัวจากการเสนอราคานางเอกถามขึ้นมาว่าไหนมีหลักฐานไหมอีตาชิวซังก็เลยเอารูปที่พระเอกนางเอกไปเดทกันมาโชว์แล้วท้าความไปด่านางเอกว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้ตัวเข้าแลกเพื่อเงินทุนของประธานโจมาแล้วนางเอกโดนด่าจนหน้าชาแต่ไม่สามารถเถียงอะไรได้สักคำพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยจ้าจะเป็นใครไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะพระเอกสุดหล่อลุกขึ้นพูดว่าชอบนางเอกแล้วมีปัญหาไหมก่อนหน้านี้ประธานโจควบคุมบริษัทหงเย่ยังไงทุกคนในนี้ก็รู้ดีแต่นางเอกก็ไม่ได้พึ่งพาว่านชวนกรุ๊ปมาเสนอราคาด้วยตัวเองความจริงแล้วพระเอกหลงรักนางเอกตั้งแต่แรกพบถ้าการที่เราตกหลุมรักคนสวยเป็นตัวของตัวเองและใจดีมันเป็นความผิดก็ขอโทษแล้วโค้งคำนับ180องศาด้วยนะเดี๋ยว180มานอนราบโค้งคำนับ90องศาก็พอแต่ว่าชิวซังนะหัวเราะแห้งๆบอกว่างั้น2คนก็ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กันจริงใช่ไหมการลงคะแนนครั้งนี้ต้องเป็นโมฆะและขอให้ตัดสิทธิ์บริษัทหงเย่รวมทั้งต้องลงคะแนนใหม่หมดหลังจากชิวซังขอให้มีการนับคะแนนใหม่พระเอกลุกขึ้นพูดว่าอย่างแรกตัวเองยอมรับว่าชอบนางเอกจริงแต่ข้อ2ก่อนที่จะมีการเสนอราคาพระเอกสละสิทธิ์การลงคะแนนแล้วมีเอกสารหลักฐานยืนยันจากนั้นก็ขึ้นไปบนเวทีประกาศว่าฮีก็คือ CEO ของเปิงอิ๋นเล่นเอาทุกคนในงานหน้าเหวอโดยเฉพาะนางเอกประธานหลิวยังบอกอีกว่าพระเอกเป็นผู้ถือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดของเปิงอิ๋นปัญหานางเอกก็เลยคลี่คลายและเอาชนะการประมูลมาได้แต่ที่ช็อกกว่าใครก็คือประธานโจที่พอรู้เรื่องก็แทบจะระเบิดตัวเองหลินซูยังพูดอีกว่าการให้ชิวซังไปเกาะเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ได้บีบให้พระเอกนางเอกเลิกกันแต่กลับยิ่งรักกันมากขึ้นนะจ๊ะประธานโจควบคุมนางเอกมาตั้งหลายปีแต่นางเอกไม่เคยแสดงออกถึงความรักแทงใจดำขนาดนี้ประธานโจทนฟังไม่ไหวเดินหนีไปเลยค่ะนางเอกมาฉลองความสำเร็จกับเพื่อนร่วมงานแต่ดูน่าเครียดจนเฉินซุยถามขึ้นมาว่าโกรธพระเอกที่ปิดบังความจริงหรอนางเอกบอกว่าไม่ได้โกรธแต่แค่สับสนที่พระเอกโกหกมาตลอดจู่ๆพระเอกก็โทรมานัดเจอนางเอกในช่วงเย็นนางเอกตอบตกลงเพื่อเปิดโอกาสได้แก้ตัวแหมไม่ได้โกรธแค่งอนเฉยๆตอนค่ำวันนั้นพระเอกจะเตรียมสถานที่ไว้แบบโรแมนติกแต่นางเอกก็ยังหน้าตึงไม่ยอมยิ้มให้ถามว่ามีเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้บอกอีกไหมพระเอกก็เลยอธิบายตัวเองทั้งหมดว่าพระเอกเป็นเจ้าของวิลล่า2 หลังที่เซี่ยงไฮ้เป็นนักธุรกิจที่ฝากเงินรายใหญ่จาก4 ธนาคารที่ผ่านมาไม่บอกเพราะมันเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องและในช่วงเสนอราคาก็ควรหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดข้อสงสัยที่สำคัญพระเอกอยากพิสูจน์ว่าความสำเร็จของหงเย่เป็นเพราะนางเอกทั้งนั้นจากนั้นทั้งคู่ก็เลยกอดกัน1 กลุ่มแล้วก็สวีทกันช่ำๆท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกมีความจูบกันเบาๆแล้วก็ไปต่อกันที่เตียงกรี๊ดภาพตัดมาที่พระเอกกำลังนอนมองนางเอกที่กำลังหลับอยู่แล้วก็เอามือไปดึงผ้าห่มให้พร้อมลูบหัวเบาๆแต่จู่ๆก็มีข้อความจากผู้หญิงส่งมาหาพระเอกก็เลยเดินออกไปจากห้องนางเอกรู้สึกตัวตื่นแล้วเห็นว่าพระเอกไม่ได้นอนอยู่ข้างๆก็รีบเดินออกไปตามหานางก็ไปเจอพระเอกนั่งคุยโทรศัพท์อยู่แต่พอนางเอกเดินมาพระเอกก็รีบคว่ำโทรศัพท์ดูมีพิรุธแต่นางเอกก็ไม่โง่นะถามทันทีว่ามีความลับอะไรทำไมต้องคว่ำโทรศัพท์ด้วยพระเอกก็เลยเปิดให้ดูว่ากำลังประชุมกับบริษัทแวนการ์ดไม่ได้มีความลับนางเอกตกใจถามว่าแวนการ์ดบริษัทที่อยู่อันดับต้นๆของโลกอะหรอพระเอกรีบอธิบายว่าตัวเองให้บริษัทแวนการ์ดตรวจสอบโปรเจกต์ของหงเย่ว่านชวนและเซิ่งหัวดูว่ามีรายการบัญชีอะไรผิดปกติไหมถ้าผ่านมือบริษัทแวนการ์ดเราก็สามารถอธิบายกับประธานเฉินและร่วมงานกันได้อย่างราบรื่นนางเอกกระโดดกอดพระเอกด้วยความดีใจแถมยังเผลอหอมแก้มเพราะบริษัทหงเย่ของนางไม่มีทางติดต่อร่วมงานกับบริษัทใหญ่อย่างแวนการ์ดได้แน่ถ้าพระเอกไม่ช่วยหลังจากหอมแก้มพูดเสร็จนางก็เขินขอกลับไปนอนต่อแต่ตอนนี้คนที่กำลังเดือดสุดก็คือหลินซูเพราะว่าชีมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งแต่ว่าที่เจ้าบ่าวไม่ยอมมาชีจะกลับออกจากร้านก็ไม่ได้เพราะมีสื่อมารอถ่ายรูปที่หน้าร้านเพียบแค่จะขอคุยกับประธานโจฮีก็ไม่คุยด้วยแล้วก็ส่งลูกน้องให้มาจัดการหลินซูได้แต่ขู่ว่านี่คือการแต่งงานทางธุรกิจประธานโจควรจะรู้ว่าเราได้ผลประโยชน์ร่วมกันดังนั้นช่วยทำตัวให้สมบทบาทหน่อย
ส่วนพระเอกมาส่งนางเอกที่คอนโดแต่ว่าพระเอกก็งองแงไม่ยอมให้นางเอกกลับเป็นถึง CEO ใหญ่ความขี้อ้อนนี่ระดับเด็กน้อยค่ะนางเอกจะเดินไปก็จูบแล้วจูบอีกอยู่2 รอบกว่าจะยอมให้กลับนางเอกมาถึงหน้าห้องแต่ประตูห้องเปิดอยู่นางก็รีบบ่นเฉินซุยว่าทำไมไม่ยอมปิดประตูแต่พอเข้าไปก็เจอประธานโจนั่งรออยู่แล้วประธานโจก็คลั่งเลยค่ะจับนางเอกกดน้ำถ่ายคลิปทรมานนางเอกปากก็พร่ำพูดว่าใครอนุญาตให้นางเอกไปคบกับมันนางเอกเป็นของมันต่อให้ตายก็ต้องฝังในหลุมศพมันแล้วมันก็ทรมานนางเอกฉีดน้ำใส่หน้าไม่หยุดพระเอกขับรถออกมาไม่นานระหว่างทางเห็นว่านางเอกลืมแฟ้มเอกสารไว้ก็เลยกลับรถกำลังจะเอาไปให้เร็วพ่อคุณรีบไปเลยค่ะซิสคนสวยจะตายอยู่แล้วประธานโจพยายามจูบนางเอกแต่นางเอกก็ดิ้นหนีสุดพลังพระเอกโผล่เข้ามาทันเวลารีบกระชากตัวประธานโจออกแล้วพุ่งเข้ากอดนางเอกพอเห็นว่านางเอกไม่เป็นไรมากพระเอกก็หันหลังไปสาวหมัดต่อยประธานโจหลายทีประธานโจไม่สู้กลับเลยนะเก่งแต่กับผู้หญิงเนาะจากนั้นพระเอกก็อุ้มนางเอกออกมาจากห้องนางเอกนอนซมอยู่บนที่นอนมีพระเอกนั่งเฝ้าอยู่ข้างกายไม่ห่างถึงแม้นางเอกจะนอนอยู่แต่น้ำตาก็ไหลออกมาด้วยความกลัวส่วนพระเอกก็ได้แต่โทษตัวเองแล้วสัญญาว่าจะไม่ให้ใครมาทำร้ายนางเอกได้อีกไอพ่อจอมโหดรีบโทรไปด่าประธานโจที่มีเรื่องทะเลาะกับพี่ชายตัวเองแต่ประธานโจดูไม่แคร์ระวังสายไปเลยไม่กลัวโดนพ่อฟาดหรอทำเอาพ่อจอมโหดโคตรโมโหเป็นบ้าเป็นหลังจู่ๆหลินซูก็มาขอพบบอกว่าจะขอยกเลิกงานแต่งเพราะประธานโจไม่ยอมทำหน้าที่ตัวเองไอพ่อจอมโหดหรือโจเซินรีบเบรกว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเดี๋ยวจะตักเตือนลูกชายเองแต่หลินซูกลับพูดว่าชีไม่ได้บอกว่าจะไม่แต่งลุงโจไม่ได้มีลูกชายคนเดียวซะหน่อยตายแล้วหลินซูหมายตาพระเอกของเราแล้วโจเซินจอมโหดก็ไม่รอช้ารีบนายพระเอกมาคุยพร้อมร่างสัญญาการโอนหุ้นมาให้พร้อมพระเอกดูปุ๊บปฏิเสธปั๊บแต่ระดับโจเซินก็หวานล้อมเก่งใช้ย่อยโจเซินบอกว่าถึงพระเอกจะไม่ได้ใช้นามสกุลโจแต่เลือดในตัวก็ยังเป็นเลือดของพ่อแล้วประธานโจก็สมองมีปัญหาคิดจะยกเลิกงานแต่งกับสกุลหลินก่อเรื่องใหญ่ขนาดนี้ว่านชวนต้องเกิดปัญหาแน่ในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้พ่อต้องการผู้นำที่มีความสามารถกลับมาสืบทอดกิจการของเราพอเห็นว่าพระเอกไม่สนใจก็เลยมีอีกข้อเสนอคือถ้าพระเอกตกลงจะคืนบริษัทเซิงหัวให้โดยให้เวลา3 วันในการตัดสินใจพระเอกมาคุยกับประธานหลิวว่าการตรวจสอบของแวนการ์ดออกมาแล้วมีการดำเนินการที่ผิดกฎหมายที่ว่านชวนหลอกให้หงเย่ทำพระเอกบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นพระเอกต้องหาหลักฐานว่าหงเย่ไม่รู้เรื่องให้เจอก่อนหงเย่จะได้ปลอดภัยประธานหลิวยังพูดอีกว่าสืบเจอเรื่องอื่นด้วยคือเมื่อ3 ปีก่อนประธานโจร่วมมือกับบริษัทช่างหลงวางกับดักพ่อนางเอกทำให้หงเย่ล้มละลายภายในข้ามคืนพระเอกสั่งเลยว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งบอกนางเอกจากนั้นประธานหลิวก็ออกจากห้องไปแต่ว่านางเอกค่ะยืนอยู่ตรงบันไดและได้ยินสิ่งที่ทั้งสองคนพูดหมดแล้วนางเอกปล่อยโฮทันทีเพราะตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมานางพยายามอดทนไม่ว่าประธานโจจะทำเกินกว่าเหตุขนาดไหนเพราะอยากตอบแทนบุญคุณที่ช่วยให้หงเย่รอดพ้นวิกฤตมาได้ตอนนี้นางเอกเพิ่งรู้ว่าทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหกนางเอกมาพบประธานโจที่บริษัทซึ่งมันก็ดีใจมากรีบขอโทษนางเอกในสิ่งที่ทำลงไปวันก่อนมันบอกว่าทำลงไปก็เพราะรักOMG รักแบบใดนางเอกใส่เลยจ้าว่าสิ่งที่มันทำทั้งหมดคือการทำลายหงเย่ทำให้นางกลายเป็นนกที่อยู่ในกรงทองที่ผ่านมานางคิดมาตลอดว่าประธานโจเป็นคนช่วยนางถึงได้อดทนต่อการกระทำทุกอย่างแต่ตอนนี้นางรู้แล้วว่าทั้งหมดมันเป็นแผนของมันพอนางเอกรู้ความจริงประธานโจถึงกับคุกเข่ากอดขานางเอกแล้วก็ขอโทษแล้วบอกว่าถ้านางเอกชอบคนแบบพระเอกก็จะเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนพระเอกได้ทุกอย่างไอ้นี่บ้าไปแล้วว่ะนางเอกตอบกลับว่านางรักพระเอกเพราะพระเอกเคารพให้เกียรติและเข้าใจนางไม่เคยบังคับให้ทำในสิ่งที่นางไม่ยินยอมไม่เคยใช้วิธีโหดร้ายมาควบคุมแต่ว่าแผลทุกแผลบนร่างกายของนางเป็นฝีมือประธานโจทั้งนั้นต่อจากนี้ให้ถือว่าเราตายจากกันไปแล้วก็แล้วกันนางเอกจะเดินกลับประธานโจกลับลุกขึ้นมาบอกว่าพระเอกไม่ได้รักนางเอกจริงทั้งหมดที่ทำไปก็เพื่อให้เราแตกคอกันพระเอกจะกลับมาทวงสิทธิ์การสืบทอดว่านชวนเท่านั้นแต่นางเอกฉลาดมากบอกว่าคำพูดของมันนางไม่มีทางเชื่อเด็ดขาด ปรบมือให้นางเอกจ้ะ พระเอกไปพบโจเซินเร็วกว่าวันที่กำหนดไว้ส่วนนางเอกมาที่บริษัทเจ้ายงรีบวิ่งมาบอกว่าการร่วมมือระหว่างหงเย่กับเปิงหวินถูกยุติทั้งที่สัญญาได้รับการอนุมัติแล้วสินค้าก็อยู่ในสายการผลิตนางเอกกำลังตกใจแต่จู่ๆก็มีการ์ดเชิญให้มาร่วมงานแถลงของว่านชวนที่งานแถลงข่าวโจเซินประกาศต่อหน้าแขกในงานและสื่อมวลชนว่าผู้สืบทอดคนใหม่คือพระเอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพระเอกพี่คะจะทำแบบนี้ไม่ได้นะนางเอกเดินเข้ามาทันฟังพระเอกพูด
พูดพอดีพอเห็นนางเอกพระเอกก็สะดุดนิดนึงแต่ก็พูดต่อว่าจะเป็นผู้นำของว่านชวนดูแลให้เห็นความสำคัญของคุณภาพและบริการเพื่อสังคมโจเซินประกาศต่อว่าเร็วๆนี้พระเอกจะมั่นกับหลินซูการแต่งงานระหว่างว่านชวนกรุ๊ปและหลินซื่อกรุ๊ปจะดำเนินต่อไปส่วนนางเอกก็เดินหน้าตึงออกไปเลยหลังการประชุมพระเอกเข้าไปต่อว่าโจเซินว่าเรื่องงานแต่งทำไมไม่บอกกันก่อนโจเซินก็บอกว่ามันเป็นสัญญาระหว่างผู้สืบทอด2 ตระกูลที่ทำร่วมกันหลินซูก็รีบพูดว่าอย่าตกใจมันก็แค่งานแต่งงานทางธุรกิจเท่านั้นหลังแต่งงานต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตสิแต่พระเอกคือสีหน้าเครียดมากพระเอกรีบมาหานางเอกเพื่ออธิบายให้ฟังว่าที่กลับไปตระกูลโจวเพราะต้องสืบทอดว่านชวนเพื่อจะช่วยหงเย่กับเซื่องหัวได้นี่คือการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดส่วนเรื่องแต่งงานพระเอกไม่รู้มาก่อนเลยจริงๆแต่นางเอกก็ไม่หายเคืองเพราะว่ามองว่าแบบทำไมมีอะไรไม่ปรึกษากันก่อนแถมพระเอกยังมีความลับแล้วนางเอกก็ตัดสินใจบอกเลิกพระเอกไปเลยปัดท้อฉันเซ็งมากเขาเพิ่งจะรักกันได้กี่ตอนคะเนี่ยหลังจากบอกเลิกพระเอกปุ๊บนางเอกก็มานั่งกินเหล้าที่ผับประธานโจโผล่มานั่งคุยด้วยไม่พอพระเอกก็พาหลินซูมานั่งโต๊ะข้างๆไปอีกวุ่นวายเบอร์แรงประธานโจเสี้ยมใหญ่เลยเพราะฮีบอกแล้วว่าพระเอกวางแผนจะกลับเข้าตระกูลโจมาตลอดที่ผ่านมาก็แค่หลอกใช้นางเอกเท่านั้นประธานโจขอโอกาสกลับไปดูแลนางเอกและจะแก้ไขนิสัยทุกอย่างแต่นางเอกไม่สนใจสองพี่น้องคู่นี้แล้วค่ะบอกว่าพี่ก็เลวน้องก็เลวทำไมนางต้องหาผู้ชายจัดในกองขยะด้วยโอ๊ยขำค้างนางเอกเปรียบเทียบซะเห็นภาพนางเอกลุกขึ้นจะกลับประธานโจก็รีบมาโอบไหล่นางเอกแล้วบอกพระเอกว่าเดี๋ยวจะไปกับนางเอกมีอะไรขัดข้องปะพอเห็นว่าประธานโจจะพานางเอกกลับบ้านพระเอกก็จะไปขวางแต่นางเอกไม่ต้องการให้สองพี่น้องมาแย่งกันนางเอกสะบัดแขนประธานโจแล้วเดินออกไปคนเดียวเหตุการณ์ทั้งหมดถูกบุคคลนิรนามถ่ายคลิปไว้แล้วเว้ยซึ่งก่อนที่ประธานโจจะตามนางเอกไปลูกน้องมันก็เข้ามาขวางแล้วก็บอกว่าตอนนี้โจเซินขายหงเย่ไปแล้วประธานโจรีบเข้ามาพบพ่อจอมโหดซึ่งพ่อก็กำลังดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในผับเมื่อกี้นั่นไงว่าแล้วต้องเป็นคนของพ่อแน่ตามไปส่องพฤติกรรมลูกจากนั้นประธานโจก็ถามพ่อเรื่องที่ขายหงเย่บอกถึงจะขายไปแล้วฮีก็มีวิธีที่จะทำให้นางเอกไม่ไปจากมันได้แหมดูท่าทางมั่นหน้านะประธานโจยังบอกอีกว่าจะไม่ยอมเป็นหมากให้พ่ออีกเพราะทุกอย่างที่พ่อทำก็เพื่อตัวเองเท่านั้นทำเอาโจเซินโกรธลุกขึ้นมาจะเอาแซ่ฟาดแต่ประธานโจปัดแขนพ่อแล้วผลักให้นั่งลงแถมยังแย่งแซ่ในมือมาได้จากนั้นก็ปาแซ่ทิ้งไปเลยอ้าวต่อต้านพ่อเราเว้ยเอาเราเว้ยจู่ๆพระเอกก็เดินมาร่วมแจมแต่บ่นน้องชายว่าให้พูดกับพ่อดีๆหน่อยทำเอาประธานโจยิ่งโกรธเดินหนีไปพระเอกเข้าไปคุยกับโจเซินเรื่องแต่งงานว่ายินดีแต่งถ้ามันมีประโยชน์ต่อว่านชวนกรุ๊ปอ้าวพระเอกมีแผนอะไรคะเนี่ยประธานโจกำลังกินเหล้าย้อมใจแล้วก็ดูคลิปทำร้ายนางเอกไปด้วยแล้วก็พร่ำเพ้อถึงแต่นางเอกไอ้บ้านี่มันทั้งรักทั้งแค้นมากจริงนะมันเป็นบ้าไปแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกตื่นมาพร้อมข่าวร้ายเพราะมีคนปล่อยคลิปของนางเอกกับประธานโจลงในโลกโซเชียลส่วนพระเอกก็รีบสั่งให้ประธานหลิวไปจัดการลบคลิปให้หมดจนประธานหลิวงงว่าเลิกกันแล้วทำไมต้องไปยุ่งกับนางเอกอีกตอนนี้พระเอกเป็นผู้สืบทอดของสกุลโจแต่โจเซินก็ยังไม่ไว้ใจไงบอกอย่าให้เรื่องพังเพราะผู้หญิงคนเดียวเลยแต่พระเอกให้เหตุผลว่าการที่ต้องเลิกกับนางเอกเป็นความผิดของพระเอกเลยอยากชดเชยให้ตอนนี้พระเอกกำลังวางแผนล้วงข้อมูลว่านชวนผ่านอู๋จิงผู้จัดการทั่วไปของว่านชวนอยู่ถ้าทำสำเร็จแผนนี้จะสามารถจัดการโจเซินได้อย่างแน่นอนประธานหลิวเลยบอกว่าให้พระเอกทำให้โจเซินเชื่อใจให้ได้ก่อนส่วนเรื่องนางเอกเดี๋ยวจัดการให้ความที่คลิปมันอยู่ในโลกออนไลน์แล้วมันก็แพร่ไปอย่างรวดเร็วคนในบริษัทก็พูดถึงเรื่องนี้กันไปทั่วนางเอกเข้ามาในบริษัทเจ้ายงกับเฉินซุยรีบแจ้งว่าตอนนี้พยายามลบคลิปแล้วแต่มันแพร่ไปเร็วมากแถมบริษัทลุยเซินก็กำลังจับตาดูเรื่องนี้อยู่เพราะกลัวจะส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นนางเอกกลัวว่าลุยเซินจะยุติการให้เงินทุนก็เลยวางแผนสวนกระแสด้วยการบอกความจริงตัดมาที่หลินซูมาพบไอ้พ่อจอมโหดเพราะพอนางเอกเผยเหตุผลที่แท้จริงปุ๊บกระแสก็ตีกลับและส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นของว่านชวนแล้วโจเซินก็เลยอยากใช้เหตุการณ์ครั้งนี้ลองเชิงพระเอกดูเพราะตลอด10 ปีที่ผ่านมาบอกให้พระเอกกลับตระกูลมาตั้งหลายครั้งแต่พระเอกก็ไม่เคยยอมจู่ๆยอมกลับมาน่าจะมีอะไรแอบแฝงหลินซูเห็นด้วยกับแผนนี้แล้วก็สั่งการให้โพสต์บทความประณามว่านางเอกโกหกและแต่งเรื่องแล้วก็จะฟ้องนางเอกด้วยกะจะทำให้นางเอกลำบากที่สุดถึงจะได้ดูออกว่าพระเอกมีจุดประสงค์อื่นหรือเปล่านางเอกพอกำลังจะถูกฟ้องก็เลยจะจัดแถลงข่าวแฉสิ่งที่ว่านชวนทำต่อหงเย่มาตลอดหลายปีแต่ระหว่างที่นางเอกปรึกษาคนในทีมอยู่เฉินซุยก็รีบเอาคลิปล่าสุดในโลกโซเชียลให้นางเอกดูเป็นคลิปที่ประธานโจจับนางเอกกดน้ำเป็นคลิปที่มันเป็นคนถ่ายเองนะกระแสสังคมก็เลยตีกลับอีกรอบว่านางเอกไม่ได้โกหกแต่เป็นว่านชวนที่พยายามป้ายสีนางเอกกับทีมดีใจกันยกใหญ่ที่สามารถทำให้กระแสสังคมมาอยู่ข้างตัวเองได้แล้ว
บ้านสกุลโจนี่คือตีกันยับค่ะคนพ่อจอมโหดพุ่งเข้ามาหาลูกแบบแทบไม่ทันตั้งตัวแล้วถีบข้างหลังแล้วก็จับขึ้นมาต่อยหน้าประกาศว่าประธานโจอย่าหวังว่าจะได้สมบัติอะไรอีกแล้วเดินออกไปแต่ประธานโจก็ไม่สนใจอะไรพ่อตัวเองหยิบรูปนางเอกขึ้นมาดูตลอดมีแต่ความหลงไหลเย็นวันนั้นนางเอกอยู่ที่คอนโดกำลังแฮปปี้เพราะกระแสชาวเน็ตตอนนี้เห็นใจและอยู่ข้างนางกันหมดจู่ๆพระเอกก็เดินเข้ามาในห้องนางเอกเหวี่ยงเลยอะว่ามีคู่มั่นอยู่แล้วไม่ควรทำแบบนี้แต่พระเอกสู้กลับด้วยการขยับไปนั่งใกล้ๆบอกว่าตัวเองอุตส่าห์สั่งให้คนช่วยลบคลิปนะคนในคลิปยังไม่รู้อีกว่าควรจะขอบคุณนางเอกหัวเราะกับท่าทีที่น่ารักของพระเอกเพราะว่านางก็รู้อยู่แล้วแหละว่าพระเอกเป็นคนช่วยแต่นางเอกก็บอกอย่าทำแบบนี้ถ้าโจเซนสังเกตเห็นหรือว่าจับได้แผนเราก็พังหมดสิสองคนนี้เขามีความลับอะไรกับเราตัดกลับไปในอดีตตอนที่นางเอกรู้ว่าประธานโจเป็นคนทำให้หงเย่เกิดวิกฤตหลังจากที่พระเอกกอดนางเอกแล้วก็บอกว่าโจเซินอยากให้พระเอกกลับไปสืบทอดว่านชวนนี่เป็นโอกาสที่จะค้นหาความจริงนางเอกเป็นห่วงกลัวพ่อจอมโหดจะมีแผนอะไรทำร้ายพระเอกไหมแต่พระเอกตัดสินใจแล้วนางเลยจะช่วยสนับสนุนเอาตายแล้วเผลอด่าพระเอกไปตั้งหลายทีที่แท้เป็นแผนของเขาสองคนสุดท้ายพระเอกก็น่ารักน่าหยิกมาขอจูบนางเอกตอนแรกนางเอกแกล้งเล่นตัวพระเอกก็เลยจัดการมากกว่าจูบเขาอุ่นติกันอีกแล้วพวกเธอตกบ่ายของอีกวันประธานโจนะเจอนางเอกพอมาถึงก็พยายามพูดให้นางเอกกลับไปคบด้วยบอกว่าเกิดเรื่องกับนางเอกขนาดนี้แต่พระเอกเอาตลบอยู่ในว่านชวนไม่ช่วยอะไรเลยส่วนประธานโจมีแต่คนรุมด่าแต่กลับมีความสุขเพราะมันทำให้รู้สึกว่ามีแค่มันคนเดียวเท่านั้นที่ปกป้องนางเอกได้แล้วก็ขอโอกาสอยากให้นางเอกกลับไปอยู่ด้วยกันอีกแล้วที่สำคัญนะมันควักแหวนออกมาอยากจะเอาให้นางเอกอีกด้วยโอ้ยไอ้นี่มันไม่รู้ตัวจริงๆใช่ปะว่ามันท็อกซิกขนาดไหนเนี่ยนางเอกฟาดกลับเลยเพราะรู้หมดว่าประธานโจนั่นแหละเป็นคนโพสต์รูปลงเน็ตแล้วแกล้งทำเป็นล้างมนทินให้แผนตื้นๆแบบนี้คิดว่านางจะกลับไปเป็นนกในกรงให้ง่ายๆหรอนางก็ไม่โง่นะแล้วก็บอกว่าไม่มีทางให้อภัยปรบมือฟาดกลับได้ปังมากค่ะหลินซูก็มาพบโจเซินอีกแล้วอะบอกว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นร่วงหนักมากพ่อแม่นางเริ่มไม่พอใจเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ถ้ายังไม่สามารถควบคุมประธานโจการแต่งงานของสองตระกูลคงไม่มีทางเกิดขึ้นโจเซินบอกไม่ต้องห่วงมีวิธีควบคุมประธานโจแน่ส่วนพระเอกถึงเหตุการณ์คราวนี้จะไม่มีพิรุธแต่ถ้าเรากำจัดทุ่นระเบิดในเซิงหัวได้ไม่ว่าพระเอกจะทำยังไงมันก็จะระเบิดไม่ได้อีกหนเดียวที่จะกำจัดได้ก็มีแค่ความตายเท่านั้นในลานจอดรถอู่จริงผู้จัดการทั่วไปของว่านชวนกำลังเดินอยู่คนเดียวแล้วจู่ๆก็ถูกผู้ชายลึกลับต่อยที่หน้าแล้วก็จะใช้มีดแทงขู่ว่าให้ส่งข้อมูลมาแต่พระเอกเดินเข้ามาช่วยไว้คนร้ายเลยรีบวิ่งหนีไปพระเอกบอกผู้จัดการว่าไม่คิดอยากหาทางออกหน่อยหรอเหล่าเจ้าที่ร่วมมือกับอู่จินหายตัวไปแล้วไม่กลัวโดนบ้างไงพออู่จินรู้ว่ามีคนโดนปิดปากก็เลยยินดีร่วมมือกับพระเอกแล้วก็บอกว่าไฟล์ที่เป็นหลักฐานความผิดของโจเซินมันต้องมีรหัสเข้าซึ่งตัวเองมีแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งอยู่กับเหล่าเจ้าที่อาจตายไปแล้วขอแค่รับปากว่าครอบครัวของตัวเองปลอดภัยก็จะเชื่อฟังพระเอกทุกอย่างพระเอกก็เลยตกลงจะเอารหัสจากอู่จินส่วนที่เหลือพระเอกจะไปหาเอาเองที่หงเย่เจ้ายงนั่งคุยกับเฉินซุยและเพื่อนที่ทำงานเพราะตั้งแต่นางเอกอกหักก็กลับมาปิดตัวเองอีกแล้วเฉินซุยบอกไม่คิดเลยว่าพระเอกจะเป็นคนแบบนี้แต่ยังไงนางเอกก็เป็นคนเข้มแข็งอีกไม่นานน่าจะโอเคแหละเจ้ายงเลยบอกว่าเราลองไปหาหนุ่มหล่อมาดามใจนางเอกกันดีไหมเผื่อช่วยอะไรได้พวกนี้ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยภาพตัดไปที่นางเอกกำลังวิดีโอคอลกับเจ้ายงสั่งให้จัดการเรื่องงานให้ดีๆระหว่างที่นางเอกพักผ่อนเจ้ายงรีบบอกให้นางเอกไม่ต้องห่วงไปพักผ่อนให้สบายแล้วก็ห้ามร้องไห้เพราะไอ้ผู้ชายชั่วอีกโดยที่ไม่รู้เลยจ้าว่าพระเอกนั่งฟังอยู่ข้างๆเจ้ายงยังบอกให้นางเอกดูคลิปหนุ่มหล่อที่ส่งให้เยอะๆจะได้ไม่คิดมากนางเอกรีบรับปากและวางสายพระเอกแซวเลยว่าจะไปดูหนุ่มหล่อพวกนั้นทำไมดูพระเอกคนเดียวไม่พอหรอเล่นเอานางเอกเขินแล้วแก้เกินด้วยการจะลุกไปทำงานต่อแต่พระเอกรีบเดินตามแล้วดึงนางเอกมาจูบอย่างละมุนแต่ระหว่างที่จูบกันอยู่ก็มีคนมาขัดจังหวะมาเคาะประตูพระเอกรีบวิ่งไปซ่อนแต่ไม่รู้จะซ่อนตรงไหนนางเอกก็เลยให้นอนที่หลังโซฟาเฉินซุยกับเจ้ายงเป็นคนเข้ามาเพราะเป็นห่วงกลัวนางเอกจะเหงาทั้งคู่เลยมานั่งเล่าเรื่องในออฟฟิศให้ฟังแล้วก็เอารูปผู้หล่อๆให้นางเอกดูทีละคนพระเอกที่นอนฟังอยู่ทนไม่ไหวลุกขึ้นมาด้วยความหึงหวงเจ้ายงหันไปเห็นแล้วแทบช็อกเพราะไม่คิดว่าพระเอกจะโผล่มาจากตรงนี้
พระเอกออกมาแล้วก็มานั่งกอดนางเอกเจ้ายงกับเฉินซุยถึงได้เดาออกว่าทุกอย่างเป็นแผนที่2คนนี้ร่วมมือกันตั้งแต่แรกพระเอกเสริมว่าเรื่องมันกับหลินซูเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดแต่อีกไม่นานก็จะแก้ปัญหานี้ได้นางเอกรีบสั่งว่าเรื่องนี้ห้ามบอกใครเด็ดขาดส่วนโจเซินก็ไม่รู้วางแผนอะไรอยู่เพราะจู่ๆก็ไปคุยกับประธานโจเอาข้อตกลงการโอนหุ้นของว่านชวนกรุ๊ปกับบริษัทย่อยอีกหลายแห่งไปให้บอกว่าขอแค่เซ็นชื่อนะสมบัติทุกอย่างก็จะกลายเป็นของประธานโจแต่ประธานโจก็รู้ว่าพ่อเจ้าเล่ห์แบบนี้ไม่มีทางให้อะไรฟรีๆก็เลยรีบถามเงื่อนไขโจเซินบอกว่าเรื่องนี้ทั้ง2คนเคยใช้เซิ่งหัวกับหงเย่ทำงานลับๆพระเอกน่าจะได้รับข้อมูลจากอู่จิงไปแล้วโจเซินอยากให้ประธานโจบล็อกข้อมูลไว้ก่อนแล้วก็บอกว่าในอนาคตเรา2พ่อลูกจะร่วมมือกันอย่างไร้ความกังวลแน่นอนประธานโจเลยรู้จ้าว่าที่แท้พ่อก็กลัวถึงได้กลับมาคิดถึงมากอย่างตัวเองอีกครั้งแต่คราวนี้ประธานโจจะไม่ยอมให้พ่อหลอกใช้ก็เลยปฏิเสธไปแต่ความที่โจเซินรู้จุดอ่อนของลูกดีก็เลยพูดว่าถ้าเรื่องแดงขึ้นมานะเรา2คนหนีไม่พ้นและนกในกรงของประธานโจก็จะหนีไปจริงๆแล้วเล่นเอาประธานโจน่าเครียดจริงๆแล้วที่มันกลัวอย่างเดียวก็คือกลัวนางเอกจะหนีไปพอเกลี้ยกล่อมให้ประธานโจมาช่วยเสร็จโจเซินก็เรียกพระเอกมาคุยขอร้องให้ปล่อยให้พ่อมีทางรอดบ้างเพราะยังไงระหว่างพ่อลูกก็ไม่ควรเดินมาถึงจุดที่ต้องแก้ไขด้วยการต่อสู้ว่านชนกับเซิ่งหัวยังไงก็ต้องเป็นของพระเอกอยู่แล้วก็พูดไปเนาะพระเอกไม่อยากยอมอ่อนให้เลยสักนิดบอกว่าตอนนั้นโจเซินใช้โอกาสตอนแม่เสียชีวิตมายึดเซิ่งหัวไปพระเอกก็แค่จะเอาของที่เป็นของตัวเองกลับมาแต่โจเซินทำอะไรสกปรกเอาไว้ก็อย่ามาโทษที่พระเอกจับจุดอ่อนได้สิตัดมาที่พระเอกกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ในรถถามความคืบหน้าเรื่องไฟล์ที่ให้ถอดรหัสประธานหลิวเป็นคนจัดการเรื่องนี้บอกว่าอีก28ชั่วโมงจะสามารถเจาะได้หลังจากต่อรองกับลูกชายไม่สำเร็จโจเซินก็ไปเรียกว่าที่ลูกสะใภ้หลินซูที่ไม่รู้จะได้เป็นปะเนี่ยมาคุยบอกว่าตอนนี้อู่จินตกอยู่ในกำมือพระเอกแล้วอยากให้นางช่วยกันจัดการพระเอกหลังจากเสร็จเรื่องนี้ก็จะแบ่งกำไรให้ 15% แต่หลินซูเริ่มได้กลิ่นตุคิดว่าโจเซินกำลังจะลากนางไปเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายโจเซินแนะนำว่าไม่ต้องทำเองแค่ให้คนสนิทที่เลี้ยงไว้ไปจัดการสิหลินซูทำหน้าครุ่นคิดยังไม่ได้รับปากหรือปฏิเสธจากนั้นหลินซูก็เรียกพระเอกมาคุยแต่ไม่ได้มาคนเดียวค่ะนางเอกมานั่งด้วยทำเอาพระเอกกับนางเอกมองหน้ากันเพราะต่างฝ่ายก็ไม่คิดว่าหลินซูจะนัดทั้งคู่มาพร้อมกันแบบนี้หลินซูบอกว่ารู้ว่านางเอกกับพระเอกไม่ได้เลิกกันทุกอย่างเป็นแผนที่พระเอกวางไว้เพื่อกลับไปตระกูลโจวแต่ไม่ต้องกลัวเพราะนางไม่ได้มาเพื่อประกาศสงครามแค่จะมาบอกว่ายอมถอนมาแล้วอะเพราะว่านางเห็นชมหน้าที่แท้จริงของโจเซินแล้วความวุ่นวายของตระกูลโจวนางไม่อยากจะมีส่วนร่วมอีกต่อไปตอนแรกนางคิดว่ามีแค่คนจากตระกูลโจวเท่านั้นที่คู่ควรกับลูกสาวของหลินซื่อกรุ๊ปแต่เพราะความรักของ2คนนี้ทำให้นางคิดได้ว่าการแต่งงานต้องเกิดจากความรักถึงจะมีความสุขในอนาคตนางต้องเจอคนคนนั้นแน่นอนแล้วก็ยิ้มให้ทั้งคู่อย่างจริงใจแบบที่ไม่เคยเห็นมาเลยตลอดทั้งเรื่องหลินซูยังบอกตรงๆว่าอิจฉาความกล้าหาญของนางเอกที่หลบหนีจากกรงทองได้สำเร็จนางเอกชมกลับว่าหลินซูเก่งในการบริหารธุรกิจจริงๆเพราะในวงการตอนนี้ผู้ประกอบการหญิงที่อายุต่ำกว่า30ปีก็ไม่มีใครเก่งเกินหลินซูแล้วทำเอาหลินซูดีอกดีใจโอ้ยไม่อยากเชื่อเท่าไหร่เลยชี้กลับตัวเป็นคนดีแล้วจริงๆใช่ปะก่อนหลินซูจะลากลับก็มอบของขวัญให้ทั้งคู่ด้วยนะบอกว่านี่มันน่าจะช่วยได้แล้วก็บอกว่านางจะไปเมืองนอกเร็วๆนี้ส่วนประธานโจยังคงดูโรคจิตโคตรพึมพำกับตัวเองว่าจะไม่ปล่อยนางเอกไปง่ายๆแน่เราต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดเสร็จแล้วมันก็ใช้ไม้เบสบอลฟาดไปที่กรอบกระจกที่มีเครื่องเพชรอยู่ข้างในจนแตกทั้งหมดเฮ้ยมันกลายเป็นบ้าไปแล้วทุกคนนางเอกกำลังจะไปทำงานที่สิงคโปร์พระเอกสายเปย์ก็ยื่นบัตรเครดิตแบบไม่จำกัดวงเงินให้แถมยังสั่งให้เพื่อนที่อยู่ที่โน่นคอยดูแลทุกอย่างแต่นางเอกไม่ค่อยอยากไปเพราะปัญหาระหว่างพระเอกกับว่านชวนกรุ๊ปยังไม่จบนางเอกเป็นห่วงพระเอกมากแต่พระเอกบอกไม่ต้องห่วงไปทำงานพรีเซนต์สินค้าให้ดีเพราะโอกาสการค้าเนี้ยนางเอกรอคอยมานานพระเอกยังอ้อนว่าพอกลับมาให้นางเอกย้ายไปอยู่ด้วยกันไม่ต้องอยู่กับเฉินซุยอีกจะได้ตื่นมาเจอกันทุกเช้านั่งดูหนังดื่มไวน์ด้วยกันนางเอกก็ยิ้มรับและอยากให้วันนั้นเกิดขึ้นไวนางเอกลากกระเป๋าลงไปข้างล่างเพราะเจ้ายงรออยู่แต่พอออกจากลิฟต์ประธานโจก็โผล่มาจากบันไดหนีไฟแล้วภาพก็ตัดไปซะเฉยๆโอ้ยจะบ้านางเอกเป็นไรไหมประธานหลิวโทรหาพระเอกว่าถอดรหัสของอู่จิงได้แล้วเก็บทุกอย่างไว้ได้ครบมากพระเอกจะรีบไปดูแต่พอเปิดประตูห้องก็เจอเจ้ายงขึ้นมาตามนางเอกแบบว่ารอนานแล้วทำไมนางเอกยังไม่ลงไปพระเอกรู้เลยว่ามีเรื่องร้ายเกิดกับนางเอกแน่ๆก็รีบวิ่งออกจากห้องไปนางเอกถูกจับเปลี่ยนใส่ชุดเจ้าสาวนั่งอยู่บนเก้าอี้กลางถนนนางเอกรู้สึกตัวตื่นเพราะแสงไฟส่องเข้ามานางเอกถึงได้รู้ว่าตัวเองถูกมัดอยู่กับเก้าอี้ลุกขึ้นไม่ได้ห่างออกไปตรงหน้านางเอกมีรถเปิดไฟจอดอยู่จู่ๆประธานโจก็เดินตาก
ากฝนออกมาหาบอกว่าให้แต่งงานกันภายใต้พยานแห่งฟ้าดินพวกเราจะกลายเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องต่อให้นางเอกจะกลายเป็นนกที่ปีกหักทีก็จะไม่ยอมให้นางเอกตายแต่จะจับเอาไว้ให้อยู่กับตัวเองตลอดไปโอ้ยเป็นบ้าไปแล้วนางเอกร้องไห้คร่ำครวญขอให้ปล่อยตัวแต่มันหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแล้วก็เดินกลับไปขึ้นรถแล้วก็เร่งเครื่องขับพุ่งใส่นางเอกด้วยความเร็วสูงนางเอกทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากยอมรับชะตากรรมแต่วินาทีที่กำลังจะชนรถพระเอกก็พุ่งมาจากอีกทางแล้วบีบแตรใส่ประธานโจเลยหักรถหลบไม่ได้ชนนางเอกโอ้ยเส้นยาแดงผ่าแปดพระเอกลงมาจากรถรีบเข้าไปดูนางเอกแต่ประธานโจมาขวางทั้งคู่ตะลุมบอลสู้กันท่ามกลางสายฝนประธานโจบอกว่าเป็นบ้าไปแล้วตั้งแต่รู้ว่านางเอกกำลังจะเป็นของคนอื่นตอนนี้มันสูญเสียทุกอย่างจะอยู่ไปทำไมสู้ตายไปให้มันรู้แล้วรู้รอดแล้วก็พยายามเอามีดที่เตรียมมาแทงตัวเองแต่พระเอกไปห้ามจนมีดกระเด็นหลุดไปไกลพระเอกลุกขึ้นไปแกะเชือกให้นางเอกส่วนประธานโจก็ลุกจากพื้นมาขอบคุณนางเอกที่มอบความอบอุ่นให้นางเอกช็อตฟิลจ้าด้วยคำพูดแทงใจดำว่าให้มันเลิกคิดเองเองได้แล้วที่ประธานโจบอกว่าเกลียดโจเซนรู้ไว้ซะว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ต่างจากโจเซนเลยอย่ามาพูดคำว่ารักเพราะประธานโจไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ารักคืออะไรโอ้ยเป็นคำตอบที่เจ็บปวดมากพระเอกกำลังพยายามแกะเชือกเพื่อให้นางเอกเป็นอิสระส่วนนางเอกใช้โอกาสนี้พูดตรงๆกับประธานโจว่าตอนแรกนางก็ขอบคุณที่ประธานโจช่วยหงเย่เอาไว้แต่ความรู้สึกขอบคุณมันถูกละลายจนหมดไปนานแล้วเพราะความรักที่ผิดแปลกและการควบคุมอย่างโรคจิตของมันพอได้ยินว่าความรักมากล้นของมันนะเป็นความรักแบบนี้มันก็แทบคลั่งถามนางเอกว่ามันควรทำยังไงแค่อยากอยู่กับนางเอกมันผิดตรงไหนถ้าตอนนั้นมันเคารพนางเอกแบบที่พระเอกทำเราก็จะอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมพระเอกรีบตอบว่ามาพูดตอนนี้มันก็ไม่มีความหมายแล้วนับตั้งแต่วันที่มันควบคุมนางเอกก็ถูกกำหนดให้ไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้แล้วก็มีเสียงรถตำรวจกำลังใกล้เข้ามาจ้า1 เดือนผ่านไปทีวีกำลังรายงานข่าวโจเซนประธานใหญ่ว่านกรุ๊ปที่มีทรัพย์สินแสนล้านถูกควบคุมตัวและตัดสินว่ามีความผิดฐานฟอกเงินหลีกเลี่ยงภาษียุยงให้เกิดการฆาตกรรมส่วนประธานโจถูกข้อหากระทำผิดกฎหมายเช่นบุกรุกพื้นที่ลักพาตัวคนอื่นเจตนาทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บรวมทั้งอู่จินก็โดนข้อหาช่วยคนอื่นฟอกเงินด้วยเช่นกันเมื่อทุกอย่างคลี่คลายพวกคนทำผิดกำลังจะได้รับโทษพระเอกนางเอกและคนอื่นที่เกี่ยวข้องก็มาตั้งวงฉลองกันอย่างมีความสุขคือนอกจากหลักฐานที่พระเอกส่งให้ตำรวจหลินซูยังช่วยส่งหลักฐานมาให้ด้วยซึ่งช่วยมัดตัวไอ้2 พ่อลูกไว้อย่างแน่นปรบมือให้ชีหน่อยค่ะถ้าไม่กลับตัวตอนสุดท้ายสงสัยจะต้องเข้าคุกกับเขาด้วยนะเนี่ยนางเอกกำลังวางแผนจะผลักดันหงเย่ให้ไปไกลในตลาดระดับโลกเลยอยากไปหาช่องทางการขายใหม่ๆในต่างประเทศเพิ่มโดยที่บริษัททางนี้ก็จะให้เจ้ายงเป็นคนดูแลพระเอกซัพพอร์ตนางเอกเต็มที่แถมยังแอบนั่งจับมือกันหวานฉ่ำจนคนทั้งโต๊ะกดดันให้จูบโชว์ซะหน่อยพระเอกจัดให้ตามคำขอเข้าไปจูบนางเอกอวดทุกคนไปเลยค่ะแหมแต่งเลยไหมล่ะคุณพี่ที่บ้านพระเอกเตรียมอาหารเอาไว้ให้นางเอกหลายอย่างนางเอกก็มานั่งชิมอย่างอร่อยจากนั้นพระเอกก็มีกระเป๋าสุดหรูมาให้เป็นของขวัญแถมยังเปรถอีก1 คันพระเอกพานางเอกมาหัดขับรถแถมรถที่ซื้อให้ก็เป็นรถสปอร์ตสีส้มเหมือนของตัวเองเพราะอยากให้เป็นรถคู่รักจ้าจนนางเอกบ่นว่ามันสิ้นเปลืองเกินไปแต่ก็แอบยิ้มที่พระเอกตั้งใจซื้อให้ตอนนี้นางเอกไม่กลัวการขับรถแล้วด้วยจากนั้นพระเอกก็เกริ่นเรื่องแต่งงานแต่นางเอกแกล้งทำเป็นบอกว่าถ้าพระเอกขอแบบกระทันหันจะปฏิเสธไม่ยอมแต่งด้วยจนพระเอกบอกว่าให้ระวังตัวไว้ให้ดีเดี๋ยวจะขอแต่งแบบไม่ให้ตั้งตัวแน่ๆแล้วภาพก็ตัดไปที่งานแต่งทั้งคู่พระเอกเดินควงนางเอกเข้ามาในงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกทั้งคู่ยืนอยู่กลางเวทีท่ามกลางสักขีพยานและสาบานว่าจะเคารพรักกันไปตลอดชีวิตพระเอกค่อยๆจูบนางเอกอย่างน่ารักหลังจากนั้นก็ถึงคิวเพื่อนๆเจ้าสาวเข้ามารายล้อมหน้าเวทีรอรับดอกไม้จากเจ้าสาวพอนางเอกหันหลังแล้วโยนออกไปคนที่รับได้กลับเป็นเจ้ายงกระโดดด้วยความดีใจแล้วคุกเข่าตรงหน้าเฉินซุยขอชีเป็นแฟนอุ๊ยตายหวานไม่แพ้เบาสาวเลยนะเฉินซุยก็ตกลงรับเจ้ายงเป็นแฟนเล่นเอาเขินกันทั้งงานพระเอกกับนางเอกก็มีความสุขไปด้วยภาพจบสุดท้ายเต็มไปด้วยความสุขของพระนางทั้งคู่จูบกันแบบฉ่ำๆแล้วก็กอดกันอย่างมีความสุขโอ้โหเรื่องนี้จบดีมากเลยอะทุกคนมีฉากงานแต่งให้เราได้ใจฟูฟินกันด้วยค่ะขอบคุณที่ฟังเรื่องนี้มาถึงตรงนี้นะคะไว้รอเรื่องหน้ากันนะคะว่าจะมีอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังบ้างคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอตัดเข้าช่วงโฆษณาแป๊บใครอยากตามรอยซีรีส์ไปเมืองจีนสิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดก็คือครีมกันแดดนี่เลยทุกคนอยากแนะนำครีมกันแดดแอลลี่ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นของเขาดีมากคือว่ากุ๊กไก่เนี่ยนะใช้ตั้งแต่สมัยก่อนเมืองไทยไม่มีขายต้องฝากเพื่อนหิ้วมาจากญี่ปุ่นน่ะเดี๋ยวนี้นะซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่าแอลลี่ไทยแลนด์เขามีขายใน Shopee จ้ากดตาม description นะหรือว่ากดที่รูปถุงช้อปปิ้งเลยก็ได้นะทุกคน